นับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อบางกรณีเท่านั้นนะครับที่ฉุกเฉินจริงๆเราจะออกไปช่วยเหลือนะครับปัญหาเนื่องจากว่าเราเจอพิษราคาน้ำมันแพงมากนะครับเงินที่เรามาผ่อนค่างวดรถเติมน้ำมันเนี่ยเป็นเงินมาจากทีมงานที่ทำงานประจำหมดทุกคนนะครับช่วยกันซัพพอร์ตตรงนี้ครับไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าแย่นะครับราคามันขึ้นเอาเงี้ยครับก็ฝากหน่วยงานรัฐด้วยนะครับเป็นบางกรณีเท่านั้นนะครับที่ฉุกเฉินจริงสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับก็เป็นเสียงสะท้อนที่เราเปิดไปนะจากพี่ๆกู้ภัยแล้วครับต้องเลือกแต่เคสสำคัญฉุกเฉินจริงๆถึงจะตัดสินใจเอารถออกนะครับเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายแพงเหลือเกินก็ไม่ไหวก่อนหน้านี้ก็น้ำมันก็ไม่ค่อยมีตอนนี้น้ำมันมีแล้วนะครับแต่แพงจริงๆคุณผู้ชมครับแต่ผมขอพูดประโยคนี้ก่อนนะครับหยุดยิงกี่โมงนี่คือภาษาของวัยรุ่นนะที่เขาแซวกันนะครับแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะฮะก็คือเมื่อวานนี้จัดรายการไปแล้วบอกว่าโอ้เป็นมิติที่น่าจะไปในทิศทางที่ดีเพราะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาบอกโอเคทำข้อตกลงกันแล้วนะกับอิหร่านผ่านปากีสถานบอกว่าเราจะยุติการยิงก่อนชั่วคราวเนี่ยอย่างน้อย2 สัปดาห์เปิดช่องแคบฮอร์มุสแล้วเดี๋ยวสันติภาพเส้นทางนี้ค่อยๆคุยกันเป็นสัญญาณที่ดีมากแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงคุณผู้ชมเอาแบบตรงๆเลยอิสราเอลเปิดฉากถล่มเลบานอนฮะคุณผู้ชมทำให้อิหร่านบอกเฮ้ยคุณผิดข้อตกลงนี่เลยปิดช่องแคบฮอร์มุสทันทีฮะอ้าวถล่มเลบานอนแล้วเกี่ยวอะไรกับอิหร่านเดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณผู้ชมแต่เกี่ยวข้องแน่นอนและสันติภาพมันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าครับถ้าเป็นอย่างนี้มีนักจิตวิทยาก็ออกมาแฉด้วยนะครับแฉว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อาจจะมีภาวะสมองเสื่อมทำให้ทรัมป์ดูก้าวร้าวคุมตัวเองไม่อยู่นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศเดี๋ยวจะไล่เรียงกันทีละประเด็นแต่ตัดภาพมาที่ประเทศไทยสมรภูมิพลังงานในบ้านเรากันหน่อยนะครับก็เป็นข่าวดีฮะที่มีการลดน้ำมัน2 บาทกว่า2 บาท14 สตางค์ต่อลิตรนะฮะสำหรับกลุ่มดีเซลแต่แค่2 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับหลายคนบอกเฮ้ยมันต้องมากกว่านั้นสิลดไปไม่เท่าไหร่มีข่าวเล่าข่าวลือออกมาว่าโรงกลั่นเนี่ยส่งสัญญาณจะขู่ฟ้องรัฐบาลฮะฐานแทรกแซงราคาขณะที่ยอดใช้น้ำมันลดหวบนะฮะที่ออกมาจากโรงกลั่นเฮ้ยโอ้โหตัวเลขดีปกติมันอยู่ที่ประมาณ60 กว่าล้านลิตรใช่ไหมดีเซลมันเพิ่มขึ้นไปประมาณ80 กว่าล้านลิตรในช่วงที่มันตึงเครียดไปมาตอนนี้ตัวเลขออกมา40 กว่าล้านลิตรเท่านั้นอุ้ยใช้ลดลงไปเยอะลดจนท่านนายกรัฐมนตรีเอ่ยปากขอบคุณประชาชนที่ช่วยกันประหยัดน้ำมันฮะแต่หลายคนก็นะฮะเดี๋ยวก่อนท่านนายกชมประชาชนว่าประหยัดน้ำมันเหรอแต่ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังปิดท้ายสีสันที่สภากันหน่อยครับเป็นภาพช็อตเด็ดฮะหลังจากที่ตึงเครียดหลังเลือกตั้งนะว่าตกลงจะร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาลซึ่งชัดเจนไม่ร่วมรัฐบาลแล้วครับก็คือพรรคกล้าทำคุณร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านี่นายกเดินไปจับมือพร้อมกับท่านสุชาติชมกลิ่นท่านชาดาไทยเศรษฐ์นี่เดินมาพร้อมมาหาเลยนะมาหาถึงที่โต๊ะเลยนะคุณผู้ชมก็เป็นภาพชื่นมื่นแล้วกันแต่ขณะเดียวกัน44 สสของพรรคประชาชนเขาบอกนับถอยหลังนะว่าไอ้ครั้งที่มาเข้าสภาครั้งนี้แถลงนโยบายของรัฐบาลเนี่ยอาจจะเป็นการทิ้งทวนครั้งสุดท้ายหรือเปล่าของพวกเขาก่อนที่จะมีการออกคำสั่งออกมาจากศาลแล้วกันบอกว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่ายังไม่ทราบนะคุณผู้ชมเอาละถกไม่เถียงวันนี้ติดตามขอต้อนรับสุภาพสตรีท่านแรกก่อนกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าคุณช่อ พนิการวานิชครับสวัสดีคุณช่อครับสวัสดีค่ะส่วนซ้ายมือของผมนะครับคืออย่างนี้ผมต้องย้อนกลับไปนะว่าในรายการของเราเนี่ยน้อยครั้งมากหรือแทบจะไม่มีด้วยซ้ำนะฮะที่แขกรับเชิญจะมา2 วันติดมีเหตุผลคุณผู้ชมผมเชื่อว่าคุณผู้ชมรู้กันใจแล้วอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองอาจารย์วรนัยวณิชกะอาจารย์โก้ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะขอบคุณทั้ง2 ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาอย่างนี้เอาเรื่องของราคาน้ำมันก่อนไหมเอาแบบสั้นๆนิดนึงนะฮะ
อย่างที่บอกไปมีการประกาศลดราคาขายปลีกกลุ่มดีเซลนะฮะ2 บาท 14 สตางค์มีผลวันนี้ตั้งแต่ตี 5 ค่ะ อันนี้คืออาจจะเป็นผลพวงมาจากที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน บอกว่าค่าโรงกลั่นนะค่ากลั่นนะค่าการกลั่นของหน้าโรงกลั่นเนี่ยลดลง 2 บาท ก็มีผลทำให้น้ำมันลดลงนะครับดีเซลอยู่ที่ประมาณ 48 บาทกว่า48 บาท 40 สตางค์ดีเซล B7 นะส่วนดีเซล B20 นะอยู่ที่ประมาณ 43 บาท 40 สตางค์ส่วนกลุ่มน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์ก็ยังคงราคาเดิมยังไม่เปลี่ยนแปลงคุณชอบเป็นไงฮะคุณก็ใช้รถใช้เหมือนกันนะมาสตูดิโอแล้วก็มี ใช้รถค่ะไม่ได้ อันนี้ใช้เบนซิน ไม่ได้นั่งช้างมา ขอบคุณมากครับแหมคุณไม่ได้มารายการเรา 2 เดือนกว่าๆเกือบ3 เดือนนี่คือมาแล้วทักทายแบบนี้เลย รายการนี้แทงได้ต้องแทงก่อน โอ้โหเป็นยังไงบ้างห่างหายกันมาโอเคไหมฮะช่วงนี้ ก็ ปิดวาจาเหมือนท่านนายกมาครับ ไม่ปิดนะคะ แต่ว่าไปทำรายการของตัวเองนะคะ มีรายการ YouTube มีพอดแคสต์เป็นของตัวเอง แต่ว่าก็คือเราไม่อยากจะพูดพร่ำเพรื่อในเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้มีความรู้มากนักนะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราอีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยมีอะไรใหม่มากนักด้วยนะคะ ส่วนสถานการณ์ต่างประเทศเนี่ยก็พูดในรายการที่เป็นพอดแคสต์กับ YouTube ของตัวเอง แต่ว่าวันสองวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่ควรจะสามารถแสดงความคิดเห็นได้ในฐานะผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองก็คือการอภิปรายนโยบายของรัฐบาลนะคะรวมไปถึงมาตรการการรับมือกับวิกฤตน้ำมัน ซึ่งก็พอดีกับสถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยมันมี development คือมันมีความเคลื่อนไหวที่มีนัยสำคัญที่จะกระทบต่อเรามากนะคะกลับมาตอบคำถาม เราควรจะดีใจไหมที่น้ำมันลด 2.14 บาท ครับ ดิฉันตอบด้วยตัวเลขเลยค่ะว่าเราควรจะดีใจได้ยังไงในเมื่อค่าเฉลี่ยการกลั่น อืม ของปี 67 เนี่ย 2.35 บาท 2 บาทกว่า ปี 68 1.71 บาทนะคะ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ก่อนมีสงครามเนี่ย ค่าการกลั่นอยู่ที่ 2.09 บาท ค่าการกลั่นก่อนที่มันจะลดเนี่ย 18 บาท จาก 2 บาทกว่ามันขึ้นไป 18 ใช่ค่ะ 2 บาทกว่าขึ้นไป 18 นะคะ แล้วพอไปเจรจาแล้วลดลงมาได้ 2 บาท ดิฉันก็ถามกลับว่าควรที่จะดีใจไหม ดิฉันเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้มากนักนะคะ ครับ ในด้านของการคิดค่า differential คืออะไรค่าส่วนต่าง ทางพลังงาน แน่นอนมันมีค่าพรีเมียมสงครามมีอะไรต่างๆ แต่มันเป็นไปได้เหรอคะที่ค่าส่วนต่างสงครามเนี่ยมันขึ้นทำให้ค่าการกลั่นขึ้นจาก 2 บาท ต้นๆนะคะ 2.09 บาท ไปเป็น 18 บาทอะ เพราะฉะนั้นนี่มันคือไอ้ลดลงมา 2 บาทเนี่ยเขาเรียกเศษเนื้อข้างเคียงนะคะแล้วก็ดิฉันคิดว่าประชาชนชาวไทยก็ติดตามข่าวนะคะแม้ว่าค่าไฟจะแพงน้ำมันจะแพงแต่เน็ตมี เพราะฉะนั้นก็ติดตามข่าวสารแล้วก็เช็คได้ว่าอะไรมันเป็นอะไร นี่ขนาดแค่ 2 บาทนี่คือโรงกลั่นก็ขู่ จะฟ้อง คุณว่าจะฟ้อง ก็เห็นวันนี้มีการเปิดชื่อดิฉันคงพูดได้เพราะเขาออกมาแถลงเองแล้วคือทางบางจากก็ออกมาเปิดเผยว่า เดี๋ยวจะมีข้อมูล ยืนยันว่าไม่ได้เป็นเด็กดื้อเป็นเด็กดีเข้าใจทุกอย่างก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันมีการโบยไปโบยมาอย่างไร แต่ข้อที่จริงที่ปรากฏก็คือค่าการกลั่นมันลดมา 2 บาทจริงนะคะหน้าปั๊มลด 2.14 บาทนะคะแต่ค่าการกลั่นที่มันขึ้นไปก่อนหน้านี้มันคือขึ้นไป 17 บาทไง นั่นคือข้อเท็จจริงที่ นั่นคือข้อเท็จจริงนะคะ ก็เลยตั้งคำถาม ส่วน ว่า โรงกลั่นไหนพอใจไม่พอใจใครเป็นไอ้โม่งอันนี้ก็ติดตามกันแล้วกันนะคะดิฉันไม่อยากโดนฟ้อง โอเค เดี๋ยวคงขยายความเพิ่มเติมเรื่องของแถลงนโยบายด้วย เดี๋ยวคุณชอบแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่เลยนะฮะว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านแถลงแล้วนะครับเรามีความเชื่อมั่นในการบริหารงานของรัฐบาลมากน้อยแค่ไหน หลังจากฟังท่านนายกนะครับคุณผู้ชม แต่ผมขออนุญาตตัดภาพไปที่สิ่งที่เราพูดคุยเมื่อวานนี้อาจารย์ เรายังคุยกันเลยนะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะยุติสันติจริงๆไหมที่ไม่ไปยิงอิหร่าน2 อาทิตย์อย่างที่ท่านบอก แล้ววันนี้ยังคุยกันอยู่เลยเฮ้ยมันมีความไม่แน่ไม่นอน ไม่แน่ไม่นอน แล้ววันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว แต่ไม่ใช่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไปถล่มเลบานอน แต่เป็นอิสราเอล แต่เป็นเนทันยาฮู อย่างนี้อาจารย์มองไง คือเราต้องวิเคราะห์จุดประสงค์ของการทำสงครามของแต่ละฝ่ายใช่ไหมครับ ปกติเราจะพูดถึงเรื่องนิวเคลียร์ เราจะพูดถึงเรื่องช่องแคบ เราจะพูดถึงเรื่องบ่อน้ำมัน เราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง อันนี้เราพูด 4 ประเด็นนี้จากโดนัลด์ทรัมป์กับอิหร่าน แต่เรายังไม่เคยวิเคราะห์กันแน่ชัดเลยว่าจุดประสงค์ของอิสราเอลนั้นคืออะไรนะครับ ตอนนี้อิสราเอลยังยิงเลบานอนอยู่ 2 อาทิตย์ที่แล้วเนทันยาฮูก็ประกาศว่าพื้นที่ตอนใต้ของเลบานอนที่อิสราเอลได้ยึดไว้เนี่ยเขาจะไม่ถอยจากพื้นที่ตรงนี้ เขาจะยึดถาวรเลย และสิ่งที่เกิดขึ้นกับเลบานอนเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยอิสราเอลสามารถทำได้เพราะว่าอิหร่านนั้นไม่สามารถที่จะส่งทรัพยากร ส่งอาวุธไปให้เอสบอลละที่เลบานอนได้ เพราะว่าบีซี่กับสงครามตรงนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคำถามจึงมีอยู่ว่าอ้าวคุณรบกับ
อิหร่านไม่ใช่หรือคุณไปทำอะไรที่เลบานอน นั่น มันมี 2คำตอบคำตอบแรกก็คือง่ายๆ เขาต้องการจัดการกับเฮสบอลเลาะห์เพราะเฮสบอลเลาะห์นี่เป็นฝ่ายที่จะมาช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ที่กาซาและเฮสบอลเลาะห์นี่ก็รับอาวุธทรัพยากรจากอิหร่านนั่นคือเหตุผลทางการเมือง แต่นะครับมันมีนัยยะอีกนัยยะหนึ่งก็คือศาสนาที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงกัน แต่มันก็เป็นความจริงที่เกิดขึ้น นั่นก็คือต้องเข้าใจกันก่อนว่าเนทันยาฮูนี้เป็นไซออนิสต์พรรคร่วมรัฐบาลของเขา2พรรคหลักพรรคหนึ่งชื่อว่าพรรคพลังยิวอีกพรรคหนึ่งชื่อว่าพรรคศาสนาไซออนิสต์แค่ชื่อทั้ง2พรรคก็น่าจะรู้แล้วว่าสุดโต่งขนาดไหน ก็คือ Jewish ก็คือเป็นทั้ง Jewish ทั้ง Zionist ทีนี้เนี่ยเขาเชื่อเรื่อง Greater Israel อิสราเอลที่ยิ่งใหญ่กว่า อิสราเอลที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เขาเชื่อว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่พระเป็นเจ้าสัญญาว่าจะให้กับเขา ซึ่งมันไม่ใช่แค่อิสราเอลปัจจุบัน มันกินไปตอนใต้ของเลบานอน มันกินไปตรงตะวันตกของจอร์แดน มันกินเข้าไปในแหลมไซนายของอียิปต์ซึ่งอิสราเอลก็ได้แล้วบางส่วน เพราะฉะนั้นความสำคัญของมันก็คือด้วยการเมืองภายในด้วยพรรคร่วมด้วยความเชื่อของเนทันยาฮูและคนอิสราเอลเยอะแยะด้วยต่างๆ นานา ครับ เพราะฉะนั้นสักวันหนึ่งจะต้องเอา Greater Israel ให้ได้ แต่นะครับถ้าเราจะมองในนัยยะที่บวก ครับ มองในนัยยะที่บวกนะครับก็คือทรัมป์พร้อมที่จะประกาศชนะสงครามได้ทุกเมื่อเขาประกาศไปแล้วประมาณ150 ครั้งเอางี้แล้วกัน แต่ยังหาทางออกไม่ได้ ประกาศเยอะมากอ่ะ แต่มองว่าเนทันยาฮูถึงเวลาแล้วเขาก็ประกาศชัยชนะได้ ถ้าเขาสามารถที่จะยึดภาคใต้ของเลบานอนไว้เป็นถาวรเขาพูดกับพรรคร่วมเขาได้ เขาพูดกับประชาชนเขาได้ว่าเราได้ก้าวไปอีกก้าวหนึ่งแล้วในการให้ประสบความสำเร็จ Greater Israel นี่ก็คือทางลงของเขา แต่อิหร่านจะยอมหรือไม่ยอม ซึ่งตอนนี้อิหร่านเหมือนไม่ยอม ไม่ยอม เพราะว่าคุณยิงใส่เลบานอนใช่ไหมเราจะเปิดช่องแคบตอนนี้เราปิดเลย เพราะฉะนั้นณตอนนี้มันยืดเยื้อเพราะว่าเนทันยาฮู คนเดียวไม่ใช่ทรัมป์แล้ว แต่ผมมีทฤษฎี ครั ส บ มคบคิดนะ สั้นๆนิดเดียวแต่ยังไม่ต้องตอบกันผมถามทิ้งไว้หน่อยเดี๋ยวถามคุณช่อประเด็นนี้ด้วย มันก็เกิดคำถามว่า เอ๊ะทรัมป์กับเนตันยาฮูเขารู้กันหรือเปล่า หมายถึงว่าคนหนึ่งเล่นบทบาทหนึ่งไงเฮ้ยเราหยุดนะ แต่สุดท้ายให้เนตันยาฮูเป็นคนไปถล่มเลบานอนเพื่อที่จะเหมือนเป็นทางอ้อมอะทำให้อิหร่านโมโห ซึ่งตอนนี้อิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุสสถานการณ์น้ำมันของเราที่มันดีๆอยู่เนี่ยหมายถึงว่ามันกำลังจะดีเนาะ ยัง มันก็ไม่ดี ยัง มันกำลัง อัน จะ นี้ ดี เดี๋ยว ไม่ใช่เหรอ ว่ายังต่อ ตอน ให้ แรกอะ วันนี้หยุดยิงไม่ล่มก็ยัง ใช่ มันต้องใช้เวลา อาจจะ แต่ ยัง มันก็เป็นสัญญาณที่ดีเนี่ย แต่พอมาเจออย่างนี้ปุ๊บ ไปไม่ถูกเลย แล้วไปดูความเสียหายนิดนึงนะคุณชอนนิดเดียวสั้นๆ ไปโจมตีแค่กรุงเบรุตเนี่ยมีคนเสียชีวิต 90 กว่าคนนะฮะที่กรุงเบรุตนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่ทั้งหมดปฏิบัติการเขาใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะอิสราเอลอะแล้วถล่มกันไปโอ้โหคุณผู้ชมครับลงระเบิดไม่รู้เป็น100 นัดเลยอะตึ้งทำให้มีผู้เสียชีวิตใน254 คนนะและยังมีคนที่ติดอยู่ซากปรักหักพังอีก ซึ่งยังไม่รู้อีกเท่าไหร่นะครับบาดเจ็บกันเป็นพันคนเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่คือบางช่วงบางตอนของเหตุการณ์ที่วุ่นวายที่เกิดขึ้นนะฮะเนี่ยทางด้านสหรัฐและอิสราเอลก็บอกว่าเลบานอนไม่รวมอยู่ในข้อตกลงหยุดยิงไงอ้าวคุณช่อเดี๋ยวก่อนนะ รวม มันต้องรวมอยู่ในข้อตกลงหยุดยิงใช่ไหม อิหร่าน and its allies มันเขียนอยู่ในข้อตกลง Allies ก็คือ ใช่ พันธมิตร ใช่ แสดงว่าเลบานอนก็ต้องอยู่ ใช่ อ้าวแต่อิสราเอลกับสหรัฐบอกไม่ได้อยู่ กลับมาตั้งหลักแบบนี้นะคะ จริงๆ มันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเท่าไหร่ดี 72 ชั่วโมง ที่ผันผวนที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองโลกยุคศตวรรษที่ 21 ก็ว่าได้นะคะ คือมันโรลเลอร์โคสเตอร์มาก ตั้งแต่ที่ว่าจะเลยเดดไลน์ซึ่งเดดไลน์ทุกคนก็สับสนมาก เพราะว่าทรัมป์เนี่ยเลื่อนเดดไลน์หลายรอบมากนะคะ 4-5-6 รอบ หลายรอบจนจับต้นชนปลายไม่ได้ แต่เอาเป็นว่าสถานการณ์มันไม่ดีตอนที่ว่าอิหร่านปฏิเสธ จนกระทั่งถึงขั้นว่าปฏิเสธรอบสุดท้ายแล้วก็ตัด direct line ก็คือ direct communication ระหว่างอิหร่านกับสหรัฐทางการทูตตัดไปเลย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติที่นิวยอร์กซึ่งบาห์เรนเนี่ยพยายามยื่นข้อมติ โดยที่ตอนแรกเหมือนจีนเนี่ยจะสนับสนุนปรากฏจีนก็หักกลางคัน ก็คือไม่ผ่านจีนก็วีโต้รัสเซียก็วีโต้ที่จะให้มีมติเปิดช่องแคบฮอร์มุสผ่านช่องทางของ UNSC ซึ่งเป็นกลไกสูงสุดและของเวทีประชาคมโลก พอมันไปพลิกตรงนั้นอีกเนี่ยทุกคนก็คิดว่าจบสิ้นแล้วไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ ปรากฏกลายเป็นว่าจีนไปวีโต้ในเวที UNSC แต่ก็มีการให้ข่าวอย่างไม่เป็นทางการว่าจีนเนี่ยเป็นคนไปล็อบบี้
โดยร่วมกับปากีสถานให้อิหร่านเนี่ยยอมรับข้อตกลง และสหรัฐยอมรับข้อตกลงไอ้10 point plan คือข้อเสนอ10 ข้อของอิหร่าน มันก็นำมาซึ่งข่าวดีเมื่อวานนี้ที่เราก็ดีใจกันว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะคะแต่ว่าทุกคนก็พูดตรงกันหมดว่าสปอยเลอร์คือเวลาจะมีการเจรจาหยุดยิงเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสปอยเลอร์คือตัวที่มันจะล่มสัญญาหยุดยิงอ่ะจะเป็นตัวป่วนนั่นเองนะคะทุกคนก็ชี้ตรงกันหมดว่าทรัมป์ยอมเนทันยาฮูยอมหรือไม่ซึ่งเนทันยาฮูเนี่ยประกาศหลังจากทรัมป์แถลงไม่นานว่าเนทันยาฮูยินดีตามข้อเสนอของสหรัฐทุกอย่างยกเว้นจะไม่หยุดโจมตีเลบานอนคือพอพูดประโยคนี้ออกมาเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วว่าแนวโน้มล่มไปแล้ว 90%เพราะว่าถ้าคุณจะไม่หยุดโจมตีเลบานอนก็แปลว่ามันไม่ใช่การหยุดยิงมันก็ไม่จบอ่ะใช่ทีนี้เนี่ยอีกนิดนึงก็คือต่อให้ทุกอย่างเพอร์เฟกต์ไม่มีเนทันยาฮูมาโจมตีเลบานอนเนี่ยถามว่าทุกอย่างมันคลี่คลายไหมเราหวังจะให้มันคลี่คลายใจจะขาดอยู่แล้วเพราะเราก็จะขาดใจกันอยู่แล้วใช่ไหมในประเทศไทยแต่ดิฉันก็เตือนตั้งแต่วันที่เกิดการหยุดยิงแล้วว่าต่อให้หยุดยิงรอดแล้วก็เจรจา2 สัปดาห์ผ่านไปด้วยดีไม่ใช่ว่าน้ำมันหน้าปั๊มไทยจะถูกลงทันทีไม่ใช่ว่าเมล็ดพลาสติกจะหยุดวิกฤตไม่ใช่ว่าปุ๋ยจะหยุดวิกฤตไม่ใช่แน่ๆมันจะใช้เวลาอีกอย่างน้อยที่สุด 2-3 เดือนเพราะว่านี่คือ global supply chain มันคือระบบการขนส่งของโลกไม่ใช่ว่าคลายตรงนั้นปุ๊บเสร็จปุ๊บหน้าบ้านเรามันจะทันทีใช่ไหมคะมันก็ใช้เวลาเป็นแบบ 2-3 เดือนแต่ตอนนี้ก็กลับยิ่งแย่ไปกว่านั้นอีกว่าพอถึงเวลาไม่มีการทำตามข้อตกลงเนี่ยก็กลับมายิงกันต่อซึ่งจริงๆสถานการณ์มันร้ายแรงขึ้นมากเนื่องจากว่าเอาจริงๆอิสราเอลกับสหรัฐเริ่มก่อนก็คือเริ่มโจมตีพลเรือนตอนที่เขาจะตกลงจะไม่ตกลงหยุดยิงเนี่ยล็อตสุดท้ายเพื่อกดดันให้อิหร่านยอมเนี่ยเขาเริ่มโจมตีพลเรือนแล้วคือโจมตีมหาวิทยาลัยโจมตีสถานีรถไฟถ้าเราติดตามข่าวเราก็จะเห็นว่าเป้าหมายมันเริ่มเปลี่ยนจากฐานที่มั่นทางทหารซึ่งนั้นก็ชัวร์อยู่แล้วลบกันมันก็ต้องยิงฐานที่มั่นทางทหารแต่ตอนนี้มันเล่นคนประชาชนยิงบ่อ น้ำมันบ่อก๊าซใช่ไหมคะระลอกล่าสุดเนี่ยเริ่มมีการยิงประชาชนคนธรรมดาแล้วก็อย่างที่เกิดขึ้นในเลบานอนเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าก็คุณถล่มกลางเมืองหลวงเขาอ่ะคนจะไม่ตายเยอะได้ไงก็เหมือนกับไม่อยากจะยกตัวอย่างไม่มีใครมาถล่มเมืองหลวงของประเทศใดมันก็เละเหมือนกันหมดนั่นแหละเพราะว่าคนมันหนาแน่นแสดงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอันนี้มันยกระดับอีกแล้วยกระดับเป็นอีกขั้นหนึ่งใช่ไหมแล้วมันจะลามไปถึงขนาดไหนและสิ่งที่มันน่ากลัวหลังจากนี้มันคืออะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับปรากฏว่ามีนักจิตวิทยาแล้วก็เป็นอดีตอาจารย์ของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์เป็นชื่อดังของโลกนะออกมาบอกเลยนะบอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีสภาวะสมองเสื่อมมาแบบเนี้ยทั้งสองท่านคิดเห็นอย่างไรในประเด็นนี้รวมถึงนักข่าวก็ไปถามท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลบอกเนี่ยทางโรงกลั่นขู่จะฟ้องรัฐบาลขู่จะฟ้องโรงกลั่นเขาจะขู่ฟ้องคุณช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้สวัสดีค่ะ ท่านนายกสวัสดีครับนายกสวัสดีครับท่านนายกสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านตีครับรัฐมนตรีสวัสดีค่ะกลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงยังอยู่กับอาจารย์โก้และคุณช่อพนิกานะฮะคุณผู้ชมครับไหนๆก็เปิดภาพท่านนายกรัฐมนตรีแล้วนะฮะก็จะเห็นนะฮะว่าท่านนายกปิดวาจาเป็นวันที่2ไม่พูดไม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับก็ฝ่าวงล้อมนะขึ้นไปห้องประชุมทันทีนะครับคุณผู้ชมครับคืออย่างนี้ไหนๆพูดถึงท่านนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับเอาประเด็นเรื่องของโรงกลั่นกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราก็เล่าไปแล้วคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวสารก็จะพอจะทราบดีนะครับว่าคุณเอกนัทพร้อมพันธ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็มีการเรียกโรงกลั่นเข้ามาใช่ไหมมาพูดคุยเรื่องของการดูดิว่าเราจะช่วยประชาชนยังไงจะนะลดค่าการกลั่นเท่าไหร่อะไรยังไงนะท่านเอกนัทก็บอกว่ามีบางโรงให้ความร่วมมือมีบางโรงยึกยักมีบางโรงไม่มาคุยนี่คือไทม์ไลน์นะฮะนี่คือวันที่7นะครับที่มีการเรียก CEO โรงกลั่นทั้ง6แห่งเพราะเรามีโรงกลั่น6ที่ในประเทศไทยคุณผู้ชมพอต่อมาวันที่8คือเมื่อวานนี้
ก็เลยมีข่าวลือออกมาบอกว่าบางโรงกลั่นนะไม่พอใจ และกำลังเตรียมที่จะฟ้องร้องรัฐบาล ที่เหมือนจะเข้าไปแทรกแซงโดยไม่มีอำนาจอะไรหรือเปล่า แต่ล่าสุดวันนี้ครับ The Standard Wealth นะก็เป็นสื่อรายงานข่าวบอกว่าบางจากไม่ส่งตัวแทนเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านเอกนัทพร้อมพันธ์เหตุผลที่ไม่เข้าพบก็คือ เพราะยังไม่สามารถรับปากโดยพลการได้ ต้องไปหารือกับบอร์ดหรือผู้ถือหุ้นก่อน และยังมีรายงานอีกนะครับว่า SPRC ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นต่างชาติ ได้ส่ง CEO เข้าร่วมการเจรจากับคุณเอกนัทด้วย แต่ขณะนี้ทาง SPRC กำลังเตรียมเอกสารเพื่อที่ดำเนินการคัดค้าน และอาจถึงขั้นฟ้องร้องรัฐนะครับเขาบอกว่าข่าวลือมักมาก่อนข่าวจริง อันนี้มันใช่แล้วนะถ้าตอนหลังข่าวลือมันเรื่องข่าวจริงหรือเปล่านะครับ ผลเสียถ้ารัฐแพ้คดี สมมุติเกิดมีการฟ้องร้องจริงๆเนี่ยใครจะรับผิดชอบอะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงถ้ามันฟ้องได้จริงแล้วถ้าสมมติเกิดแพ้จริงใครรับผิดชอบคุณชอบมีไหม ประเด็นคืออย่างนี้นะคะตั้งแต่ก่อนที่จะมีการบังคับใช้กฎหมายตัวนี้กับโรงกลั่นเนี่ยมีการคาดเดาเชิงวิตกกังวลกันอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะคะในหมู่นักวิเคราะห์แล้วก็ผู้สื่อข่าวสายเศรษฐกิจว่าตัวกฎหมายเนี้ยซึ่งบังคับใช้คือมันเป็นกฎหมายเก่ามากปี 2516 นะคะที่บัญญัติว่ารัฐบาลเนี่ยถ้าอยู่ในภาวะขาดแคลนน้ำมันย้ำโดยเงื่อนไขของมันก็คือเราจะใช้กฎหมายตัวนี้ได้ก็คือประเทศอยู่ในสภาวะขาดแคลนน้ำมันก็จะไปสามารถใช้กลไกเนี้ยในการบังคับกับโรงกลั่นได้ประเด็นก็คือก็มีการตั้งคำถามกันมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าอันเนี้ยมันจะใช้กฎหมายผิดหรือเปล่าคือเพราะว่ารัฐบาลเองเป็นคนบอกว่าน้ำมันพอนะคะมีถึงนั้นเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าคุณกลับมาใช้กฎหมายนี้ซึ่งมันระบุชัดเจนว่าเงื่อนไขในการใช้อำนาจรัฐเนี่ยมันคือเมื่อน้ำมันมันขาดแคลนนะคะแล้วมันก็เนี่ยทำให้เกิดการเปิดช่องทางกฎหมายคือดิฉันไม่ใช่ศาลดิฉันไม่มีทางรู้หรอกว่าฟ้องกันไปแล้วจะแพ้หรือจะชนะแต่เอาเป็นว่าพูดได้ว่ามันเป็นเรื่องที่เขาก็กังวลกันมาแล้วว่าถ้ารัฐบาลใช้มาตรการนี้ผ่านกฎหมายตัวนี้จริงเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเรื่องการฟ้องร้องแล้วก็ดูทรงแล้วก็จะเกิดการฟ้องร้องขึ้นจริงนะคะแต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้บอกว่ารัฐบาลไม่ควรบังคับใช้กับโรงกลั่นแต่ว่าต้องดูตามมาตราเรือไงว่าเวลาเราจะไปบังคับใช้คือคุณไปขอร้องเอกชนเนี่ยถ้าไปพูดจาขอร้องกันได้ด้วยดีมันก็ดีไปแต่โดยปกติเอกชนเขามีหน้าที่ทำกำไรเพราะฉะนั้นไปขอความร่วมมือเขาให้ลดกำไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นมันก็จะมีมาตรการอะไรบางอย่างนะคะในการที่จะทำให้เอกชนเนี่ยให้ความร่วมมือแต่ว่าพอคุณเลือกใช้เครื่องมือผิดหรือไม่เดี๋ยวศาลจะเป็นผู้ตัดสินแต่ว่าการใช้เครื่องมือที่มันอาจจะมีช่องโหว่ให้เกิดการฟ้องกลับได้เนี่ยมันก็กลายเป็นความเสี่ยงที่ทำให้เรื่องมันยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกก่อนที่จะไปที่อาจารย์โก้คุณผู้ชมครับวันนี้เวลา 10:30 นาทีนะครับอาจารย์โก้คุณช่อคุณผู้ชมที่สำนักงานใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนอันนี้ก็เป็นข่าวมาแล้วนะฮะก็คือคุณกลอยตาณถลางรองกรรมการผู้จัดการใหญ่งานบริหารความยั่งยืนและสื่อสารองค์กรได้ชี้แจงท่านก็บอกนะฮะปฏิเสธข่าวการเป็นเด็กดื้อใช่ไหมที่ไม่ยอมลดราคาการกลั่นตามรัฐบาลโดยให้เหตุผลว่าวันนั้นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่วิ่งไปประชุมหลายที่อาจจะมีความสับสนแต่ขอยืนยันว่าพร้อมให้ความร่วมมือกับรัฐบาลไม่ได้เป็นเด็กดื้อแต่เป็นเด็กน่ารักส่วนนายกวันนี้อย่างที่บอกว่าไอ้เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับนายกยังไงกับการปิดวาจามีนักข่าวไปถามเรื่องโรงกลั่นจะฟ้องท่านนายกว่ายังไงท่านนายกบอกว่าขอให้ไปถามคุณเอกนัทพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานความหมายคือผมไม่ตอบผมไม่พูดมันอาจจะมาจากการปิดวาจาหรือเปล่านึกออกว่าไม่เกี่ยวผมไม่ตอบเรื่องนี้ไปถามท่านเอกนัทในมุมของการสื่อสารทางการเมืองอันนี้มันแปลว่า2 ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือว่าสังเกตให้เห็นว่าคุณอนุทินเนี่ยการบริหารเหมือนคุณประยุทธ์ยังไงนั่นก็คือแจกงานกระจายงานและก็ให้คนที่ได้รับการแจกนั้นก็ไปรับผิดชอบตัวเองนั้นก็ลอยตัวเพราะฉะนั้นมองอย่างนั้นเลยเหรอไม่ใช่มองอย่างนั้นครับข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นคือบริหารแบบเดียวกันคุณอนุทินพูดเองว่าคุณประยุทธ์เป็นนายกที่เป็นไอดอลของเขาเป็นนายกที่เก่งที่สุดที่เขาเคยทำงานด้วยเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่จะมีวิธีการบริหารคล้ายคลึงกันนั่นหมายความว่าเหตุอันนี้เรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวแล้วโยนให้รัฐมนตรีพลังงานอย่างนั้นเลยเหรออย่างนั้นเลยครับแต่ทีนี้อันนั้นก็คือเล่าข้อเท็จจริงให้ฟัง
ต่อไปนี้ก็คือการวิเคราะห์การวิจารณ์ โดยเฉพาะยามวิกฤตนะครับ คุณจะกระจายแบบนั้นไม่ได้ ยามวิกฤตคุณต้องรวมศูนย์มาที่ผู้นำสูงสุด นั่นก็คือนายกต้องเป็นผู้ที่ตอบได้ทุกคำถาม แก้ได้ทุกปัญหา ชนได้ทุกเรื่อง และรับผิดชอบในทุกเรื่อง เพราะว่าคุณในฐานะนายก คุณต้องเรียกความเชื่อมั่น และความไว้วางใจจากประชาชนให้ได้ ถ้าคุณไม่เปิดปากพูด ถ้าคุณโบยไปที่คนอื่น ถ้าคุณตอบไม่รู้ ซึ่งนายกมันยังไม่ได้พูดแบบนั้น ผมจำมาจากพลเอกประวิตรแต่ไม่เป็นไรช่างมัน ถ้าคุณเป็นแบบนั้น ความไว้วางใจก็ไม่มา ความเชื่อมั่นก็ไม่มา เพราะฉะนั้นนายกอนุทินคำแนะนำจากประชาชนคนหนึ่ง ควรที่จะเปลี่ยนวิธีการบริหารโดยเฉพาะอย่างวิกฤตประเด็นแรก ประเด็นที่2นะครับสังเกตไหมครับว่าเชิญโรงกลั่นมา เขาจะมาไม่มาก็เรื่องของเขา และเขามีการตอบไปว่าก็ยุ่งอ่ะวิ่งไปประชุมที่อื่น เราเป็นเด็กน่ารักนะ และก็จะมีการอาจจะฟ้องอีก และท่าทีของรัฐบาลก็ดูไม่อะไรเลย ก็เอียงกันไปตามที่เขาพูดตามที่เขาว่า ทีนี้สิ่งที่อยากจะพูดก็คือ รัฐบาลจะต้องมีกระดูกสันหลังมากกว่านี้ จะต้องมีความเข้มแข็งมากกว่านี้ เริ่มต้นจากนะครับคุณเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งที่สุดมีอำนาจมากที่สุด นอกจากรัฐบาลที่มาจากการทำรัฐประหารโดยเผด็จการ คุณคุมทั้งสภาล่างทั้งสภาบน องค์กรอิสระไม่แตะคุณกองทัพไม่รัฐประหารคุณตุลาการไม่ยุบตุลาการไม่ถอดถอนแถมลูกอัยการสูงสุดยังเป็นสสพรรคคุณ ไม่มีใครเข้มแข็งเท่าคุณแล้ว เพราะฉะนั้นมีความเข้มแข็งที่จะต่อสู้เพื่อประชาชนมั่งโรงกลั่น6โรงกลั่นคุณต้องสามารถที่จะแสดงความเข้มแข็งเรียกมา คุยได้ สั่งได้ออกกฎหมายได้ ออกมติมาได้โดยไม่ต้องเกรงกลัวว่าเขาจะฟ้อง เพราะว่าคุณถืออำนาจรัฐอยู่ และคุณทำเพื่อประชาชน ถ้าเขาจะฟ้อง และถ้าคุณทำเรื่องนี้ประชาชนจะช่วยเป็นแบ็คให้คุณ จะช่วยหนุนหลังให้คุณ นี่คือการบริหารอย่างมีวิสัยทัศน์มีความกล้าหาญมีเจตจำนงทางการเมืองที่แน่ชัดและประชาชนจะออกมาเป็นแบ็คให้คุณเอง แต่ถ้าคุณบริหารแบบว่ากระจายออกไป ฉันไม่รับผิดชอบบวกกับไม่เข้มแข็งกับกลุ่มที่อาจจะเป็นต้นเหตุของการกักตุนอาจจะแล้วประชาชนจะพึ่งใคร ก่อนที่จะไปกลับไปที่คุณช่อนะเอาอย่างนี้อาจารย์กำลังจะบอกว่าคุณอนุทินต้องรับมากกว่านี้ คุณต้องเป็น และ ผ บอก อ ว่า สบกคุณจะต้องเป็น โอเค คุณแต่งตั้งตัวเองไปเลย แล้วผมมองมุมกลับได้ไหมว่าท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยไอ้คนที่รับผิดชอบก็กระทรวงพลังงานให้คนที่รับผิดชอบเต็มๆได้เป็นคนสื่อสารไม่ดีกว่าแล้วไปถามท่านเอกนัทเลยดีกว่า แล้วมัน ไม่ได้เป็นการปัดนะ แต่หมายถึงว่าเป็นการโยนก็ตาม แล้วมันดีกว่าไหมล่ะ คุณชอบคิดยังไง โทษทีรู้สึกว่าเป็นคำตอบที่เกเรมากเลยโทษที เฮ้ยเราถกกันได้เถียงกันได้ ถกกันได้ ไม่มีปัญหา อันนี้สังคมประชาธิปไตยเราไม่ได้ แต่ เราไม่ได้ยืนยันอะไรนะเราแค่วิเคราะห์ เถียงกับพิธีกร นั่นแหละ อ่ะ คุณชอบ ต่อจากอาจารย์นะคะ คือดิฉันคิดว่าวันนี้เห็นด้วยว่าเราเห็นเงาของพลเอกประยุทธ์ซึ่งคุณอนุทินอาจจะตั้งใจ เพราะว่าฐานคะแนนฐานเสียงที่คุณอนุทินต้องการก็คือฐานของพลเอกประยุทธ์นี่แหละ เขาเคยพูด ใช่ไหม ไง คะ อ่า ใช่แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาก็ตั้งใจเปิดเผยแล้วก็ไม่ได้เรื่องผิดอะไรนะคะ แต่ว่ามันเริ่มจะคล้ายกันจนน่ากลัวนะคะดิฉันเนี่ยเห็นวันนี้แถลงนโยบายเนี่ยแล้วก็อาจารย์วีรยุทธ์เนี่ยอภิปรายพูดถึงเรื่องโควิดเนาะมันใช่จริงๆก็คือสถานการณ์การแถลงนโยบายของรัฐบาลณวันเนี้ยเหมือนสถานการณ์แถลงนโยบายของรัฐบาลประยุทธ์ณวันนั้นที่มีสถานการณ์โควิดหรือว่าการจัดงบประมาณในช่วงโควิดคืออะไรรู้ไหมคะคือเรารู้สึกเหมือนกับประเทศไม่อยู่ในวิกฤตมันไม่มีอะไรเลยที่สะท้อนว่ารัฐรับรู้และรับมือกับวิกฤตนั้นได้ยกเว้นเขียนคำว่าวิกฤตไว้ในหน้าแรกๆบอกว่ามีวิกฤตพลังงานแล้วก็เราก็รู้คือดูข่าวก็รู้ว่ามีวิกฤตไม่ต้องทำอะไรก็รู้ว่ามีวิกฤตเพราะว่าดูเงินในกระเป๋าเราก็รู้แล้วว่ามันวิกฤต แต่อย่างอื่นมันไม่ได้สะท้อนให้เห็นว่า มัน เขา ไม่ได้ รู้สึก สะ ว่า ท้ มัน อน วิกฤตจริงๆ มันไม่ได้สะท้อนเลย แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นอีกนะ อันนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าต้องพูดกันให้ชัด แล้วก็อยากให้ย้อนกลับไปฟังคำอภิปรายของคุณเฮงณัฐพงศ์หัวหน้าพรรคประชาชนซึ่งอาจจะเป็นคำอภิปรายสุดท้ายของเขาในสภานะคะ ก็คือรัฐบาลนี้กินรวบด้วย5คลัสเตอร์อย่างที่อาจารย์บอกคือคุณมี5 คลัสเตอร์ สภา ใช่ไหมเอาอย่างนี้ผมต้องพักนิดเดียวผมขออภัยคุณชอบจำตัวนี้ไว้5 คลัสเตอ โอ ร์ เค จำคำนี้ไว้คีย์เวิร์ดเดี๋ยวเราขอพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวกลับมาให้คุณชอบได้พูดเต็มที่ให้จบตรงนี้เลยนะครับแต่มันยังมีประเด็นเรื่องนี้อยู่นะที่เราบอกว่าไอ้น้ำมันหายไปไหนไอ้โม่งมันมีไหมใช่ไหมฮะพอบอกไม่มีปุ๊บก็ไปจับที่อ่างทองพอบอกไม่มีปุ๊บก็ไปเจอเนี่ยที่ภาคใต้สุราษฎร์ธานี57 ล้านลิตรแล้วล่าสุดนะฮะมาอีกรถน้ำมันอีก 10,000 กว่าคัน
ที่ขนน้ำมันออกมาจากคลัง แต่ไม่ได้ไปตามน้ำมันมันไปไหนแล้วฮะคิดเอาคุณผู้ชมครับพักสักครู่และเดี๋ยวกลับมาดูด้วยนะฮะอีกประเด็นหนึ่งตกลงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สมองเสื่อมจริงหรือเปล่าพักสักครู่ครับ I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต I Herb Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด ด้วยครับกับคณะรัฐมนตรีชุดนี้นะครับที่ได้ปรากฏชื่อกันหมดแล้วนะฮะแต่รู้สึกว่าจะมีบรรดาลูกเทพและเด็กฝึกงานมากไปหน่อยนะครับท่านอนุทินท่านลืมคุณสุวชัยน้องชายผมไปได้ไงก็สามารถพูดได้ที่ท่านพูดอยู่นะว่ารวยแล้วรวยแล้วรวยอีกรวยไม่รู้ล่วงอีกรวยไม่รู้ล่วงรวยไม่ไหวแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับในวันนี้ไม่มีใครประท้วงผมเลยขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับด้วยครับกับกลับมาต่อนะครับถกไปเถียงช่วงนี้นะฮะยังอยู่กับคุณชอบวณิการและอาจารย์โก้นะครับเนี่ยท่านเสรีพิสุทธิ์เขาสงสัยแปลกทำไมไม่มีใครประท้วงผมเลยก็ไม่ได้มีประเด็นอะไร โอ้โหก็เลยไม่ต้องประท้วงอุ้ย อันนั้นแรงมากนะ ไอ้ยะเอางี้คุณชอบต่อเลย5คลัสเตอร์ยังไงเดี๋ยวจะหาว่าผม คือ ขัดคุณ เนื้อหาการอภิปรายของคุณเทงเนี่ยต้องตั้งใจฟังนิดนึงนี่ก็ตาม สรุ ส ป ไต ให้หน่ ล์ อยสรุป พรรคประชาชนก็คือฟังยากนะคะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยฉันคิดว่าสะท้อนชัดโดยเฉพาะในวิกฤตน้ำมันเนาะก็คือเป็นรัฐบาลที่คุณกินรวบหมดทุกตาแล้วพูดง่ายๆคุณเป็นรัฐบาลเฉพาะตัวคุณเองก็190 เสียงก็มั่นคงมากนะคะไม่พอคลัสเตอร์ที่2คุณยังมีพรรคที่พร้อมร่วมรัฐบาลเมื่อเช้านี้ไม่ใช่การละครไปเรื่อยนะคะเป็นการละครแบบมีเป้าหมายที่เดินกันไป3คนไปจับมือคุณธรรมนัสเนี่ยมันคือการประกาศชัดเจนว่ามีพรรคที่พร้อมจะร่วมรัฐบาลอยู่เสมอเพราะฉะนั้นพรรคร่วมพรรคอื่นอย่าเรียกร้องมาก ถึงแม้จะเป็นฝ่ายค้านณตอนนี้ เขาไม่ใช่ฝ่ายค้านพรรครอร่วมรัฐบาลตามในสภาเขาเป็นฝ่ายค้านโดยพฤติโดยนิตินัยแต่ถ้าโดยพฤตินัยเนี่ยเขาเรียกพรรครอร่วมรัฐบาลภาพนี้เหรอที่คุณชอบตี ใช่ ตีความว่านี่คืออันนี้ไม่ใช่ทำเพื่อคุณธรรมนัสนะแต่คุณอนุทินทำเพื่อประกาศให้พรรคร่วมทั้งหมดรู้ตัวว่าถ้าลีลาเยอะเรียกร้องเยอะมีพรรคอื่นนะที่เขาพร้อมที่จะนี่มุมการเมืองเลยนะเดี๋ยวให้อาจารย์โกวิเคราะห์คุณอนุทินเนี่ยไม่มีมุมอื่นอีกแล้วนอกจากมุมการเมืองคุณเห็นมุมบริหารประเทศเขาไหมล่ะโอเคเพราะฉะนั้นนะคะอันที่3คืออะไรอันแรกตัวเขาก็190 เสียงถือว่ามั่นคงประสบความสำเร็จมากอันที่2มีพรรคพร้อมรอเสียบเป็นรัฐบาลเสมอเพราะฉะนั้นพรรคร่วมไม่มีพลังต่อรองอะไรเลยถูกไหมคะอันที่3องค์กรอิสระไม่ต้องพูดถึงองค์กรไหนบ้างนะคะที่เพิ่งผ่านการเลือกตั้งมาหมาดๆเนี่ยนะคะเราก็เห็นความเละเทะองค์กรอิสระอื่นๆก็เป็นที่รู้กันว่าคลัสเตอร์ที่4เป็นผู้แต่งตั้งนั่นก็คือสภาสูงนะคะคือนอกจากคุณจะมีองค์กรอิสระสนับสนุนแล้วคุณก็ยังมีทั้ง2สภาเพราะว่าสภาล่างก็เป็นของคุณอยู่แล้วสภาสูงซึ่งเป็นผู้แต่งตั้งองค์กรอิสระก็สีเดียวกันอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันจึงเป็นรัฐบาลที่ดูมีความมั่นคงมีเสถียรภาพสูงจริงๆสูงจริงๆแต่เรากลับไม่เห็นการใช้เสถียรภาพอันมั่นคงนี้เนี่ยคือถ้าย้อนกลับไปรัฐบาลที่แล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นรัฐบาลที่ที่พูดถึงรัฐบาลไหนรักษาการเปล่าไม่ใช่รัฐบาลรักษาการอยู่แป๊บเดียวเราย้อนกลับไปรัฐบาลพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็จะบอกว่าภูมิใจขวางคือเขาก็ไม่ได้เสียงเยอะใช่ไหมเขาเสียง100 กว่านะคะแล้วพอต้องมีพรรคร่วมรัฐบาลก็เรียกร้องเยอะแล้วภูมิใจไทยก็ไม่ให้ทำนั่นก็เป็นสิ่งที่เขาอธิบายว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถทำตามนโยบายของตัวเองได้แต่ปัญหาเนี้ยมันไม่เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้อันนี้คือแข็งแรงที่สุดแข็งแรงมีพร้อมสับทุกอย่างแต่สิ่งที่ไม่มีก็คือความสามารถในการบริหารประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงคุณเขากำลังแถลงนโยบายอยู่ให้โอกาสเขาหน่อยไหมแถลงนโยบายเสร็จปุ๊บแล้วเขาจะได้แบบจัดโชว์เต็มที่เลยแล้วก่อนหน้าที่จะเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มนี้เป็นรัฐบาลอะไรคะเป็นรัฐบาลรักษาการยังไม่มีเต็มที่ไงบางสิ่งบางอย่างทำไม่ได้ได้ฟังข่าวไหมคะว่ากกต.รอเซ็นอนุมัติเงินที่จะมาช่วยเหลือประชาชนแต่หมึกแห้งแล้วก็ยังไม่ได้เซ็นเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจมีแต่ไม่ทำรออะไรไม่ทราบกลัวอะไรไม่ทราบที่แน่ๆไม่กลัวประชาชนอดตายที่แน่ๆไม่กลัวว่าประชาชนเดือดร้อนแล้วด่า
ไม่เป็นไรไม่แคร์ เราไม่ได้อคติเกินไปใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะหาว่ารายการ ถามประชาชนในช่องแชท มาด่าแต่รัฐบาลมาด่าแต่รัฐ ถาม บาล ประชาชนในช่องแชทเอาดิฉันไปได้ถึงเรื่องว่านายกไม่ตอบคำถามบอกว่าปิดวาจาสัมภาษณ์เดือนอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละ พ ครั้ง อ อาทิตย์ละครั้ง ดิฉันพูดตรงๆนะ ไม่ติด ถ้าอาทิตย์ละครั้งนั้นมีคุณภาพ คุณดูนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ตอนนี้เนี่ยนายกที่โลกชื่นชม ถ้าฝั่งยุโรปก็ต้องนายกสเปน ถ้าฝั่งเอเชียนี่คือนายกสิงคโปร์ อ่า ใช่ไหมคะ Lawrence Wong ในประเทศไทยเนี่ยเราพูดถึงนายกสิงคโปร์บ่อยมากในวิกฤตสถานการณ์น้ำมัน ครับ ล่าสุดเนี่ยดิฉันก็คิดว่าเขาเจ๋งมากในการประกาศโป้งเลยตอนที่มีสัญญาหยุดยิง แล้วดิฉันกังวลทั่วโลกกังวลตรงกันว่าเกิดอเมริกาตกลงขึ้นมาจริง ๆ ในข้อตกลง 10 ข้อที่อิหร่านยื่นเป็นเงื่อนไขหยุดยิงเนี่ยคือ ให้อิหร่านมีอำนาจในการควบคุมช่องแคบฮอร์มุซซึ่งนี่มันจะเปลี่ยนเศรษฐกิจโลกเลยนะ ก็คือไอ้ช่องแคบที่เคยผ่านกันอย่างเสรีเนี่ยต่อไปจะมีการคุ้มครองควบคุมเก็บค่าตกเอาง่ายๆนะคะนายกสิงคโปร์ บอกไม่รับ ซึ่งเขาเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าเป็น maritime super power คือประเทศเขาก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจากการค้าทางทะเล เขาประกาศเลยบอกเขาไม่ยอมรับและเขาไม่เจรจาและเขาไม่จ่ายเงินให้ใครทั้งสิ้น คนที่ออกมาพูดรู้สึกเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ แต่มันก็คือ สิงโปร์ ในนามของรัฐบาล ในนมของรัฐบาล ก็คือ ใช่รับ รัฐบาลเขายืนยันหลักการ ซึ่งถูกต้องด้วยว่าหน้าน้ำนี้เป็นหน้าน้ำเสรี ครับ มันเคยเสรียังไงมันต้องเสรีอย่างนั้นเขาไม่เจรจาและเขาไม่จ่ายเงินเนี่ยมันคือผู้ ชัดเจน นำไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องให้สัมภาษณ์ทุกวัน พูดน้ แต่ อยๆแต่พูดหนักๆ แต่ ทีเดี มี ยว คุณ ไได้ ภาพ ประเด็นก็คือถ้านายกของเราบอกว่าจะให้สัมภาษณ์สัปดาห์ละครั้ง มันมีคุณภาพไหม ถ้ามันมีคุณภาพ เราก็จะเห็นว่าร อติด มัน ต พอ รอติดตามเพราะเพิ่งปิดวาจามาได้ 2 วันแต่สั้นๆนิดเดียวคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอนะฮะไปที่ออนไลน์ตอนนี้รอกันเลยนะฮะแต่ตอนนี้อาจารย์โก้ ครับ มีคำถามหนึ่งผมอยากจะให้อาจารย์โก้วิเคราะห์นิดนึงในเรื่องของภาษาทางการเมืองที่เขาสื่อสารออกมา ก็คือภาพที่คุณชอบบอกอะคุณอนุทิน คุณชาดา คุณสุชาติเดินมาหาแล้วจับมือร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่านะครับกับพรรคกล้าทำนี่เขากำลังสื่อสารอะไรทางการเมืองฮะในฐานะที่อาจารย์ก็สอนวิชาสื่อสารทางการเมือง อย่างที่คุณช่อบอกนะครับก็คือว่าถ้าเราพูดถึงอำนาจในสภา เขามี 193 เก้าอี้ถ้านับพรรคร่วมมี 300 เก้าอี้ แต่อำนาจในสภาไม่ได้หมายความว่ามีอยู่แค่นั้น มันมีอำนาจที่มองไม่เห็น แต่ก็มองเห็น อย่างเช่นอันนี้เป็นต้น อำนาจนั้นก็คืออำนาจที่จะส่งสัญญาณให้กับพรรคร่วมทุกพรรค โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยก็พูดไปเลยว่า เราสามารถที่จะสลับคุณออก สลับคนอื่นเข้าได้ตลอด เพราะฉะนั้นอย่าหือ อย่าเจรจามากทำตามใบสั่งซะ และไม่ใช่แค่นั้น มันก็เป็นการส่งสัญญาณไปที่แกนนำฝ่ายค้านพรรคประชาชนด้วยว่า คุณเป็นฝ่ายค้าน เขาเป็นฝ่ายค้าน แต่เขาเป็นพวกผมไม่ใช่เป็นพวกคุณ เพราะฉะนั้นคุณโดดเดี่ยวดาย เพราะฉะนั้นนัดเดียวนก 2 ตัว ส่งสัญญาณซ้าย ส่งสัญญาณขวา แข็งแกร่งเป็นพลังอำนาจมหาศาล อยากเห็นทำแบบนี้กับโรงกลั่นบ้าง อุ้ยฮะคุณผู้ชมไปต่อออนไลน์ครับ YouTube ในเทเลดิจิทัลนะฮะแล้วก็ Facebook อุ้ยนี่ Facebook ถมพิถีหรือสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นะครับ ยังมีภาพแลกวิวาทะกันในสภานะฮะระหว่างคุณเท้งกับคุณหนิมฮะเพราะไปพูดพาดพิงถึงพรรคเพื่อไทยนะคุณเท้งก็พูดประโยคมา โอ้โห คุณหนิมบอก เฮ้ย คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง พูดอะไรไว้บ้าง วิเคราะห์กันต่อในออนไลน์สารทีวีขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถมพิถีครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น 5 4 3 2 1 กลับมาช่วงออนไลน์ของถมพิถีนะคุณผู้ชมครับ ยังอยู่กันสองท่าน อันนี้แบ่ง โก้ ค่าตัวให้เขาด้วยนะ โอ้โห คือมา 2 วันซ้อนนี่คือรางวัลได้เข้าดาวใช่ไหม คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะก็ยังอยู่กับสองท่านนะครับคุณช่อพนิการวานิชนะฮะกรรมการบริหารคณะก้าวหน้านะครับอาจารย์บรนัยวณิชกะหรืออาจารย์โก้นะครับอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้รบกวนช่วยโหวตให้เราหน่อยได้ไหมครับอยากรู้ว่าคุณได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้ำมันมากน้อยเพียงใด ไม่ใช่บอกว่าได้รับผลกระทบแล้วหรือยังนะคือมันกระทบไปหมดแล้วตอนนี้เอาเป็นว่าในมุมของคุณผมอยากรู้เหลือเกินว่ากระทบมากกระทบปานกลางกระทบน้อยขอให้คุณผู้ชมช่วยกัน
โหวตกันนิดนึงผมอยากรู้สะท้อนมาตอนนี้โหวตก็เข้ามา 4,000 กว่าโหวตแล้วนะครับ เพิ่มงองูไหม หึ โคตรกระทบเนี่ยงองู ผมว่ากระทบมากนี่ก็คือมันก็ไปในข้อทางโคตรกระทบแล้วอะ มากมันเฉยๆ โคตรกระทบอย่างเงี้ย เอางั้นเลย อ่า อ่ะโอเคคุณผู้ชมโคตรกระทบมากนะเอางี้ผมจัดอยู่ในโหมดกระทบมากอยู่ โอเค นะ โอเค นะครับการสื่อสารทางการเมืองที่อาจารย์กับคุณช่อพูดไปก็เห็นตรงกัน ก็คือการที่คุณอนุทินเดินมาจับไม้จับมือนั่นหมายความว่าส่งสัญญาณให้กับพรรคร่วมรัฐบาลว่าอย่าหืออย่าอือนะ ถ้าหือถ้าอือมีโอกาสนะ ถ้าคุณไปปุ๊บเนี่ยผมมีคนรอเสียบมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลทันทีนะครับเพราะฉะนั้นที่เขาทะเลาะกันก่อนหน้านี้พึ่มว่าจะร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ยสุดท้ายสุดคุณผู้ชมครับ ก็เป็นภาพเนี่ยนั่นหมายความว่าอะไร ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรใช่หรือไม่ในวงการการเมือง ยกเว้นพรรคประชาชน คือเวลาพูดว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรเนี่ยเหมือนเรา normalize ความไม่มีกระดูกสันหลังอ่ะก็เลยไม่ค่อยอยากให้พูดเท่าไหร่นะคะแน่นอนมันถ้ามีจุดยืนร่วมกันจุดยืนเปลี่ยนไปมาร่วมกันได้แต่ว่าอย่างน้อยต้องมีจุดยืนก่อนไงส่วนพรรคที่มีจุดยืนอย่างเดียวคือต้องได้ร่วมรัฐบาลอันนี้ไม่เรียกจุดยืน อันนี้เรียกว่ามีความกระหายเก้าอี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ระบบตรวจสอบถ่วงดุลของสภาเนี่ยมันเสียคือแน่นอนการที่เราพูดว่าสภาสูงสภาล่างมันโดนรวบไปหมดแล้วเนี่ยมันก็เสียไปแล้วระดับหนึ่งเนาะแต่การที่ฝ่ายค้านเนี่ยก็ไม่ได้จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านจริงๆฝ่ายค้านจริงๆเนี่ยดิฉันก็เห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ทำหน้าที่แข่งขันนะพรรคประชาชนเนี่ยดิฉันก็คาดหวังว่าเขาก็จะทำหน้าที่อย่างแข่งขันต่อไปนะคะเป็นฝ่ายค้านสมัยที่ 3 แล้วนะคะแต่ว่าพรรคอื่นๆเนี่ยมันก็ต้องถามไม่ต้องพรรคอื่นๆหรอกเอาก็พรรคกล้าทำเนี่ยก็ต้องตั้งคำถามว่าสถานะของพรรคกล้าทำนะวันนี้เนี่ยมันเป็นสถานะที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแต่พรรคประชาชนด้วยความเคารพ10 ท่านที่อยู่ในสภาเนี่ยอาจจะเป็นครั้งท้ายๆหรือเปล่าที่จะได้ยืนอยู่ในสภาก็อะไรจะเกิดต้องเกิดแน่นอนเราไม่คิดว่าการที่สสเสนอกฎหมายแล้วผิดเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกเสนอกฎหมายแล้วกลายเป็นเรื่องผิดจริยธรรมนี่มันเป็นเรื่องที่บ้าบอมากนะคะคุณไปอธิบายกับใครฝรั่งต่างประเทศเขางงกันตาแตกกันหมดนะคะแต่เราก็รู้ว่าความบิดเบี้ยวในระบบของประเทศไทยมันก็เดินทางมาถึงขั้นนี้แล้วนะคะก็เงินกู้เป็นรายได้ก็ยังเกิดมาแล้วนะคะเสนอกฎหมายโดนยุบพรรคก็เกิดมาแล้วเหมือนกันนะคะทั้งที่นโยบายก็ผ่านการประทับรับรองโดยกกต.แต่สุดท้ายกลายเป็นการล้มล้างการปกครองก็เกิดมาแล้วเพราะฉะนั้นสสเสนอเข้าชื่อกฎหมายจะกลายเป็นการผิดจริยธรรมสสร้ายแรงมันก็เกิดขึ้นได้ภายใต้ประเทศไทยในดวงอาทิตย์นี้ก็ไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะแต่ว่าดิฉันคิดว่าเขาก็เตรียมการไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวแคนดิเดตนายกซึ่งก็ยังมีอาจารย์วีรยุทธ์นะคะที่ยังอยู่แม้ว่าคุณเท้งกับคุณสิริกัญญาคุณไหมเนี่ยอาจจะต้องถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือต้องพ้นไปนะคะแล้วก็8 ใน 10เนี่ยเป็นปาร์ตี้ลิสต์เพราะฉะนั้นก็คุณก็จะได้เห็นสสเลื่อนขึ้นนะคะมี2คนที่จะต้องถ้าเกิดเหตุที่จะต้องพ้นจากตำแหน่งจริงๆ2 เขตที่จะต้องเลือกตั้งใหม่ก็คือเขตบ้านดิฉันเองคุณทวิภพเขตบางพลัดบางกอกน้อยนะคะแล้วก็พี่ธีรชัยก็คือเขตหนองจอกมินบุรีนั่นก็คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นวันนี้คุณเท้งเลยจัดเต็มแล้วป่ะก็ต้องจัดเต็มตลอดอยู่แล้วซึ่งพอจัดเต็มปุ๊บเนี่ยก็ทำให้พรรคเพื่อไทยก็ไม่แฮปปี้นั้นลุกขึ้นมาแบบซัดกลับเนี่ยเดี๋ยวจัดอะไรยังไงทีมงานเปิดหน่อยได้ไหมเชิญครับที่เป็นดุลอำนาจในการค้ำจุนรัฐบาลชุดนี้คือใครนั่นก็คือพรรคการเมืองอันดับ2ครับที่ร่วมรัฐบาลอยู่ในขณะนี้ที่ผมบอกได้อย่างเต็มปากครับว่ายอมขายวิญญาณตัวเองเพราะไม่สามารถต่อรองอะไรเลยกับพรรคภูมิใจไทยได้กลุ่มท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยและเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงครับครับอนุญาตครับครับด้วยความเคารพท่านผู้อภิปรายนะครับท่านหัวหน้าพรรคประชาชนผมก็ไม่ได้ไปรบกวนตอนที่ท่านอภิปรายนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในกระบวนการอภิปรายของท่านเนี่ยท่านมีการใช้คำซึ่งมีความชัดเจนว่าพูดถึงพรรคเพื่อไทยนะครับท่านใช้คำว่าพรรคอันดับ2เข้าร่วมรัฐบาลและขายวิญญาณนะครับซึ่งคำนี้เนี่ยผมอยากจะให้ท่านเนี่ยได้ถอดคำพูดนะครับเพราะว่าท่านเองก็ทราบดีครับกระบวนการเข้าร่วมรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเป็นไปตามกลไกของการเมืองระบอบรัฐสภาท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์
คุณผู้ชมครับนี่เป็นบางช่วงบางตอนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมเล่าอย่างนี้กันสรุปนะฮะเพื่อคุณผู้ชมได้รับทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับในระหว่างการอภิปรายนโยบายของรัฐบาลคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิซึ่งท่านเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนะครับหัวหน้าพรรคประชาชนนี่นะฮะวิเคราะห์โครงสร้างอำนาจของรัฐบาล5 คลัสเตอร์กลุ่มอำนาจที่คุณช่ออธิบายเล่าไปแล้วนะครับเอาสั้นๆแต่มันมีคลัสเตอร์ที่2เนี่ยไปพาดพิงถึงพรรคการเมืองอันดับ2ของพรรคร่วมรัฐบาลเอาพูดตรงๆอ่ะคุณหนิมยืนขึ้นมาอย่างนี้ก็คือหมายความว่าพรรคเพื่อไทยแหละว่ายอมขายวิญญาณเพื่อเข้าร่วมรัฐบาลจนสูญเสียอำนาจต่อรองกับพรรคภูมิใจไทยทำให้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ลุกขึ้นประท้วงทันทีโดยชี้ว่าเป็นการเสียดสีและใส่ร้ายป้ายสีตามข้อบังคับของการประชุมข้อที่ 69 ยืนยันว่าการเข้าร่วมรัฐบาลเป็นไปตามกลไกประชาธิปไตยไม่ใช่การขายวิญญาณด้วยเหตุนี้ฮะประธานสภาก็คือคุณโสพลสาลัมนะคุณโสพลสาลัมท่านจึงวินิจฉัยแล้วบอกว่าเป็นคำที่มันรุนแรงและเป็นการกล่าวหาก็เลยขอให้ถอนคำพูดซึ่งคุณณัฐพงษ์ถอนนะฮะก็ไม่ได้ดื้ออะไรนะฮะก็ถอนแล้วก็แก้ไขจากคำว่าขายวิญญาณเป็นคำว่าละทิ้งจุดยืนเดิมเพื่อให้การประชุมเดินหน้าต่อไปได้อาจารย์โก้สื่อสารทางการเมืองประโยคเดียว ประท้วงกันนานมากเลยนะประท้วงกันนานมากเมื่อเช้าที่ฉันดูอยู่เดี๋ยวไปดูตรงนี้นะฮะบทสรุปว่าตกลงยังไงไปแล้วพวกเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการชี้แจงแต่ ขออนุญาตประท้วงครับ ถ้ามีการ เริ่มมั่วซั่วกันไปหมดแล้วครับ ขอให้ถอนคำพูดแทบจะทุกคำพูดเนี่ยผมคิดว่าสภาแห่งนี้เดินต่อไม่ได้ฮะ ท่านประธานครับ ดังนั้น ผมประท้วงครับ ด้วยความกรุณานะครับท่านประธานขอให้ท่านประธานวินิจฉัยให้ดีเพื่อให้มันเป็นบรรทัดฐานในการทำหน้าที่ เดี๋ยว ต่อไปอย่างราบรื่น เดี๋ยว ท่านจุลพันธ์ฟังท่านผู้ประท้วงผมจะได้ ผมขออนุญาตใช้สิทธิ์ประท้วงครับท่านประธาน ประท้วงผู้ประท้วงใช่ไหมครับ ท่านประธานครับผมขอประท้วงตามข้อบังคับการประชุมข้อที่ 69 สมาชิกที่อยู่ในห้องแล้วก็ลุกขึ้นมาพูด2-3 ท่านก็พูดชัดเจนว่าที่ทำอยู่คือการใส่ร้ายข้อบังคับการประชุมข้อที่ 69 วรรค 2อ่านให้ดีๆท่านประธานยึดข้อบังคับการประชุมให้แม่นครับไม่งั้นเราจะเดินต่อไม่ได้ผมได้วินิจฉัยตั้งแต่เบื้องต้นแล้วนะครับคำพูดที่ไม่เหมาะสมผมก็ขอให้เปลี่ยนให้ยกเลิกคำนี้นะครับก็ขอบคุณท่านประธานครับพร้อมดำเนินตามคำวินิจฉัยของท่านประธานก็ขอเปลี่ยนเป็นคำว่าละทิ้งจุดยืนเดิมครับท่านประธานครับผมอยากให้การประชุมเดินหน้าต่อได้ครับคือจะใช้วิธีตอดเล็กตอดน้อยอย่างนี้ตามสะดวกครับศักดิ์ศรีของพรรคท่านพอแล้วครับพอแล้วครับคุณภาพของพรรคท่านเดินตามนั้นได้จุลพันธ์ครับพอแล้วยอมครับพอแล้วครับผมให้พอแล้วครับแล้วพวกเราไม่ได้มีพอแล้วครับพอมาถึงทีมงานพอแล้วครับทางเราได้แล้วค่ะพอละเสียเวลาไม่ผมเอากลางๆไม่ถามคุณชอบผมถามอาจารย์โก้ดีกว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยที่มันวุ่นวายขนาดนี้มันมาจากประโยคเดียวเลยนะมาจากประโยคเดียวขายวิญญาณไม่เห็นผมไม่เห็นว่าทำไมจะต้องวุ่นวายประโยคนี้มันไม่ใช่ใหม่นะครับไอ้ขายวิญญาณนี่เหรอไม่ข้อกล่าวหาของหัวหน้าเท้งเป็นข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2023 แล้วผมตอบไม่ได้ว่าจริงหรือไม่จริงเรื่องขายวิญญาณเรื่องลัทธิจู่ยืนตั้งแต่หลังเลือกตั้งครั้งนั้นแล้วมันเก่า3 ปีแล้วครับมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นมันของเก่าแล้วครับไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นเอาของเก่ามาพูดนะที่พูดถูกพูดผิดผมไม่ทราบนะแต่ว่ามันเป็นของเก่าแล้วมันไม่เห็นจะเป็นประเด็นอะไรเลยไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรมันเป็นของเก่าแล้วขายวิญญาณกับละทิ้งจุดยืนเดิมอันไหนมันหนักกว่ากันถ้าในมุมของการสื่อสารการเมืองคำว่าขายมันหนักกว่าคำว่าขายมันหนักกว่าแต่ก็ไม่คอมเมนต์อะไรใช่ไหมจบนะพอไม่คอมเมนต์แล้วกันค่ะเราไปเรื่องที่มีสาระมีเรื่องที่มีสาระดีกว่าอันนี้แสดงว่าคุณเท้งพูดไม่มีสาระเอางี้ดิฉันเนี่ยคิดว่าดิฉันเห็นด้วยกับอาจารย์โก้ว่าเรื่องมันเก่าแล้วดิฉันตำหนิคุณเท้งดีกว่าว่าคุณเท้งไม่น่าเอาเรื่องเก่าแล้วมาพูดเลยเขาก็รู้กันหมดแล้วเรื่องนี้ไม่ต้องเอามาพูดหรอกแรงกว่าที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะไม่รู้แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ใช่คนไม่แต่ว่าถ้าพูดในแง่ของการสื่อสารทางการเมืองนะพูดแบบนี้มันทำให้ประเด็นเนี่ยกลายเป็นว่าเพื่อไทยสามารถหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วมันก็กลบโครงสร้างของการอภิปรายของคุณเทงซึ่งดีมากคือเรื่องการพูดเรื่องการที่รัฐบาลผูกขาดแทบทุกอำนาจแล้วแต่กลับไม่เอาอำนาจนั้นความมั่นคงนั้นมาทำเพื่อประชาชนใช่ไหมคนก็มาสนใจเรื่องขายวิญญาณเนี่ยทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณเทงต้องพูดประเด็นนี้เพราะว่ามันเป็นคลัสเตอร์ที่2ไงว่าการที่มีพรรคการเมืองทุกพรรครอเป็นรัฐบาลเนี่ยทำให้รัฐบาลมีทางเลือกมากมายโดยที่ไม่มีใครมีพลังต่อรองเลยเขาก็มั่นคงมากมันเป็น1 ในประเด็น1 ใน 5 ประเด็นของการอภิปรายเพียงแต่ว่าพอใช้ถ้อยคำแบบนี้มันก็เปิดช่องเนาะซึ่ง
ก็อย่างที่ว่าตำหนิคุณเทงแล้วกันว่าไม่น่าเอาเรื่องเก่ามาพู โอ ด เค จบประเด็นนี้ข้ามไปแต่ยังอยู่ในสภานะฮะเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านพูดในสภาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ท่านขอบคุณน่ะขอบคุณประชาชนครับ ขอบคุณประชาชนที่ประหยัดพลังงานคือตรงนี้ท่านแถลงนโยบายใช่แหละ แต่ว่าในห่วงเวลาเดียวกันช่วงประมาณนี้ท่านขอบคุณประชาชนที่ประหยัดน้ำมันกันฮะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง คุณดานุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒน์ท่านให้ข้อมูลหลังเข้าพบคุณอนุทินว่าจากเดิมที่เคยใช้น้ำมันเฉลี่ย82 ล้านลิตรต่อวันในช่วงก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนเป็นต้นมาปริมาณการใช้น้ำมันโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลเนี่ยจากการใช้82 ล้านลิตรมันปรับลดลงค่อนข้างมากมาอยู่ที่วันละ45 ล้านลิตรครับและเมื่อวันที่ 6 เมษายนใช้อยู่ประมาณสัก56 ล้านลิตรนะฮะซึ่งมันลดลงท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยฝากขอบคุณประชาชนที่ช่วยกันประหยัดพลังงานท่านนายกพูดขอบคุณนะครับที่ช่วยกันประหยัดพลังงานครับมีกูรูหลายท่านก็ออกมาวิเคราะห์ฮะเรื่องตัวเลขการใช้น้ำมันที่มันลดลงหนึ่งในกูรูนั้นก็คือพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์รู้จักกันใช่ไหมพี่ตุ้มบอกผ่าน Facebook ของตัวเองน่าสนใจเอาภาพ Facebook ของไหนพี่ตุ้มเนี่ยบอกไงรู้ไหมครับโพสต์ยาวแต่สรุปบางช่วงบางตอนสำคัญแล้วกันพี่ตุ้มโพสต์บอกว่าผมอ่านข่าวแล้วอยากรู้จริงๆว่าท่านนายกรัฐมนตรีและเลขาสภาพัฒน์ไม่รู้สึกกับตัวเลขนี้เลยเหรอตัวเลขการที่ใช้น้ำมันลดต่ำลงขนาดนี้อาจจะมาจากน้ำมันเก่าหรือเปล่าที่มีคนกักตุนไว้ปล่อยออกตลาดหลังน้ำมันขึ้นราคาหรือเปล่าคนใช้น้ำมันเหมือนเดิมหรือลดลงเล็กน้อยแต่ที่ตัวเลขการใช้น้ำมันใหม่ต่ำลงเพราะคนที่กักตุนปล่อยน้ำมันเก่าเข้าตลาดนะฮะคุณช่ออันนี้เป็นประโยชน์ไหมเรื่องนี้เป็นประโยชน์ใช่ไหมเป็นประโยชน์โอเคเราวิเคราะห์เรื่องนี้ที่เป็นประโยชน์กับชื่อช่วงรู้ทันรัฐบาลโอ้โหตั้งชื่อช่วงให้เลยชื่อช่วงโอเคผมเราจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังแบบในฉบับของคุณช่อก่อนเดี๋ยวผมเสริมแล้วกันความหมายที่พี่ตุ้มกำลังพูดมันคืออะไรที่เขาพูดง่ายๆก็คือน้ำมันที่มันไปไหนไม่รู้อ่ะมันไหลกลับเข้ามาระบบเอาแบบประโยคเดียวจบนะน้ำมันที่รัฐบาลต้องขึ้นราคาน้ำมันพรวดพลาดที่6 บาททีหนึ่งแล้วก็ 3.5 จำได้ไหมสัปดาห์นรกของเราที่อยู่ดีๆมันก็ขึ้นไปเป็น10 บาทเลยเนี่ยทะลุ50 บาทไปเนี่ยมันก็เป็นเพราะ2ปัจจัยหนึ่งก็คือกองทุนน้ำมันมันใกล้เต็มเพดาน2ก็คือรัฐบาลรู้อยู่แล้วว่าปัญหาหลักณตอนนั้นเนี่ยคือน้ำมันมันไหลออกประเทศเพื่อนบ้านแล้วไม่รู้จัดการยังไงเพราะว่าเกรงใจกันคือมันเห็นหน้ากันแล้วก็แบบจะจัดการยังไงดีอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องใช้กลไกราคาในการจัดการน้ำมันจะหยุดไหลออกประเทศเพื่อนบ้านก็ต่อเมื่อราคาน้ำมันเรากับเพื่อนบ้านมันใกล้เคียงกันถูกปะคือถ้ามันราคาน้ำมันใกล้กันมันก็ไม่รู้จะค้าน้ำมันเถื่อนไปทำไมเพราะว่ากำไรมันไม่พอมาจิ้นไม่ถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยขึ้นพรวดซึ่งวิธีการแบบนี้มันแก้ปัญหาน้ำมันเถื่อนออกนอกประเทศได้จริงแต่ผู้รับผลกระทบโดยตรงคือประชาชนตาดำๆที่โอ้โหเรียกว่าหายใจไม่ออกกันเลยคือน้ำมันขึ้น3 วัน7 บาท8 บาทเกือบ10 บาทอะไรแบบนี้นะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำมันที่กักตุนเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อรอเวลาที่น้ำมันมันแพงมันไหลกลับเข้ามาแล้วไงประเด็นก็คือประชาชนเนี่ยมันมีใครคะที่ผ่านมาขับรถเล่นกินลมมีไหมอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าอยากขับรถไปเชียงใหม่เล่นๆแล้วก็ขับกลับมากรุงเทพมันไม่มีทุกคนเขาใช้น้ำมันตามที่เขาจะต้องใช้อยู่แล้วรถขยะรถพยาบาลนะคะรถขนส่งมวลชนต่างๆใช่ไหมคะรถบรรทุกเขาก็ต้องวิ่งรถขนผักเขาก็ต้องขนผักใช่ไหมคะมันไม่มีใครที่จะประหยัดไปได้มากมายอะไรนักหรอกเพราะว่ารัฐบาลเองก็ไม่ได้มีมาตรการอะไรเพื่อส่งเสริมให้คนใช้ขนส่งมวลชนเหมือนที่ประเทศอื่นเขาทำกันที่เขาให้ขึ้นขนส่งมวลชนฟรีเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนก็ใช้เท่าที่จำเป็นแล้วน้ำมันแพงเขาก็ประหยัดกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่ตัวเลขมันไม่ได้มีนัยสำคัญที่จะทำให้น้ำมันขึ้นหรือลงเป็น20-30 ล้านลิตรหรือ40-50 ล้านลิตรหรอกสุดท้ายแล้วเนี่ยปัญหาไอ้โม่งเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไหมมันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปโดยที่ไม่ได้คำตอบอะไรให้กับประชาชนเลยดิฉันกลัวแบบนี้แต่ดิฉันยังจำได้นะว่านายกบอกว่ารู้ตัวไอ้โม่งแล้วแต่ขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวไหวตัวทันเหมือนละครเหมือนแบบละครช่องวันละครนี่ช่องวันช่องวันนะได้อยู่นะไม่ผิดช่องฮะละครช่องวันมันแบบคลิปแฮงกิ้งไว้ก่อนแบบอย่าเพิ่งเฉลยเดี๋ยวรอดูอาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบคงสวัสดีรอดูอาทิตย์หน้าอย่างงี้แต่ท่านนายกก็มาขอบคุณนะขอบคุณประชาชนที่ประหยัดพลังงานกันนะก็ประหยัดการใช้น้ำมันพี่ตุ้มแกบอกว่าจังหวะนรกคือพูดอะไรออกมาพูดอีกครั้งได้ไหมบริหารการเมืองเก่งมาก
หลักแหลมมีไหวพริบ อืม มองแบบโอ้โหเดินหมาก3 ชั้น 5 ชั้นตามไม่ทันเลยเรื่องคุณธรรมนัสละครฉากใหญ่เมื่อเช้า ครับ ทำไมไม่เอาความสามารถมาบริหารประเทศบ้างอะทำไมบริหารแต่การเมืองทำไมถึงไม่บริหารประเทศให้มันได้เท่ากับการความสามารถในการบริหารการเมืองอย่างหลักแหลมของพวกคุณ หรือเพราะว่าการบริหารการเมืองมันทำให้ผลประโยชน์ของพวกคุณ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่บริหารประเทศไม่เกี่ยวไงมันเป็นผลประโยชน์ประชาชน ความมั่นคงของรัฐบาลนี้ที่เกิดจากเสถียรภาพภายในสภาสูงสภาล่างองค์กรอิสระศาลมันมีไว้เพื่อรับใช้ผลประโยชน์ของพวกเขาไม่ใช่ผลประโยชน์ของพวกเราอะ อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ การพูดของท่านผู้นำสูงสุดนายกรัฐมนตรีมันมีผลกับทุกๆอย่างนะมีผลทางจิตวิทยามีผลกับผู้คนที่ฟังมีผลกับคณะรัฐมนตรีเองด้วย เพราะฉะนั้นแต่ละอย่างที่นายกพูดออกมามันคือคำพูดที่มันเป็นนายใหญ่นะพูดออกมาแล้วคนมันจะจับจ้องอยู่ถูกต้องไหมครับการที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าขอบคุณประชาชนที่ช่วยกันประหยัดพลังงานช่วยกันประหยัดการใช้น้ำมันจนทำให้ตัวเลขของการใช้น้ำมันลดลงก่อนหน้านี้นะครับผมอธิบายแบบสั้นๆที่พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์กำลังพูดอยู่นะครับอธิบายแบบง่ายๆก่อนหน้านี้การผลิตน้ำมันเอาเป็นดีเซลแล้วกันเนาะที่เขาบอกวันหนึ่งประมาณสัก60 กว่าล้านลิตรนะอาจารย์โกถ้าจำได้นะครับ ผมใช่ ก่อนที่จะเกิดวิกฤตไอ้สงครามนี้ใช่ไหมครับพอหลังจากเกิดวิกฤตได้ไม่นานน่ะจำได้ใช่ไหมฮะตัวเลขมันขึ้นมาเลยเฮ้ยโอ้โหโรงกลั่นนี่ต้องกลั่นเพิ่มแล้วออกมาสู่ระบบเนี่ยจ่ายน้ำมันออกมาจากโรงกลั่นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะจากวันละ60 กว่าล้านลิตรขึ้นเป็น84 ล้านลิตรซึ่งขึ้นมา17 ล้านลิตรเราก็ถามว่าไอ้17 ล้านลิตรมันขึ้นมาได้ยังไงท่านนายกตอนนั้นบอกว่าอะไรรู้ไหมก็ประชาชนเนี่ยตื่นตระหนกกักตุนด้วยตื่นตระหนก ประชาชนมีแกลลอนน้ำมัน100,000 แกลลอนอยู่ที่บ้านก็ไม่รู้แต่ว่าท่านพูดอย่างนี้ไงว่าเราตื่นตระหนกกักตุนใช้จนน้ำมันขาดหน้าปั๊มแต่พวกเราสื่อเองทุกคนก็ตั้งข้อสงสัยให้ประชาชนมันใช้ได้ขนาดนั้นเลยเหรอมันมีใครกักตุนหรือเปล่าซึ่งตอนแรกเขายืนยันบอกไม่มีใช่ไหมแล้วท่านพิพัฒน์ก็บอกมีไอ้โม่งไว้เดี๋ยวจะจับมาแก้ผ้าอะไรไอ้โม่งมันอยู่ไหนปรากฏยังไม่ได้แก้ผ้าเลยก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดีสุดท้ายมีการจับได้ว่าเฮ้ยนี่ไงลงถังน้ำมันเบลเลอร์ที่เป็น300,000 กว่าลิตรที่อ่างทองตึ้งอ้าวมีรถบรรทุกน้ำมันที่มันต่อแถวกันอยู่อ้าวมีน้ำมันอยู่ในเรือไปถ่ายนอกอ่าวนึกออกไหมฮะไอ้พวกนี้มันคือการกักแล้วล่าสุดที่ไปจับใช่ไหมทาง DSI บอกเนี่ยขบวนการที่ไปส่งน้ำมันที่สุราษฎร์เนี่ยหายไปจากระบบเนี่ย57 ล้านลิตรนั่นหมายความว่ามันมีการกักตุนจริงไงเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านนายกบอกว่าขอบคุณประชาชนที่เราช่วยกันประหยัดพลังงานเพราะอะไรเพราะว่าจาก60 กว่าล้านลิตรขึ้นมา80 กว่าล้านลิตรตอนนี้ทางสภาพัฒน์ออกเฮ้ยตัวเลขมันดีขึ้นนะจาก80 กว่าล้านลิตรเนี่ยตัวเลขมันเหลือแค่40 กว่าล้านลิตรเท่านั้นเองที่ออกมาจากโรงกลั่นเข้าสู่ระบบนั่นหมายความว่าอะไรอ้าวออกมาน้อยลงแสดงว่าประชาชนประหยัดมากขึ้นแต่ในความจริงคุณผู้ชมต้องคิดนะครับว่าจาก80 กว่าลงมา40 กว่านั่นหมายความว่าอะไรน้ำมันใหม่ที่มันออกมาแค่40 กว่านะฮะแต่ประชาชนใช้จริงๆอ่ะถ้าเฉลี่ยต่อวันมันอยู่ที่ประมาณ60 กว่าล้านลิตรอยู่แล้วนะฮะนั่นหมายความว่าไอ้20 กว่าล้านลิตรที่มันหายไปอ่ะมันไปไหนก็คือมันเป็นการปล่อยน้ำมันเก่าที่พวกที่มันกักไงปล่อยเข้าไปอยู่ในตลาดไงมันคือตัวเลขเนี่ยที่พี่ตุ้มพูดเขียนอย่างนี้เลยผมพยายามจะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดคือแบบนี้เพราะว่าน้องๆบางคนในทีมงานของผมก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันคืออะไรน้องจูเข้าใจป่ะเข้าใจแล้วมันเข้าใจจริงป่ะเนี่ยน้ำมันที่กักไว้มันไหลกลับมาแล้วค่ะใช่น้ำมันที่เอาง่ายๆน้ำมันที่ไหลกลับมาแต่นายกเขาไม่ได้พูดตัวนี้นายกเขาพูดตัวที่เฮ้ยตอนแรกมัน80 กว่าล้านลิตรตอนนี้มันเหลือแค่45 ล้านลิตรแสดงว่าใช้น้อยลงขอบคุณคนไทยที่ประหยัดพลังงานใช้น้อยลงอ้าวก็ที่ของใหม่มันออกมาแค่40 กว่าเพราะอะไรเพราะมันมีของเก่าไหลเข้ามาไงก็แสดงว่ามันมีกระบวนการกักตุนไงที่มันไหลเข้ามาเพราะว่าเราใช้ทุกวันอยู่ที่60 กว่าล้านลิตรอยู่แล้วนี่แหละครับที่พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์กำลังจะบอกว่าเอ๊ะจริงเท็จผมให้นักวิชาการกูรูมาขยายความเพิ่มเติมแล้วกันแต่ผมพยายามจะอธิบายสิ่งที่พี่ตุ้มโพสต์แบบนี้ว่าไม่มีเอ๊ะเลยเหรอผมถึงบอกว่าโยงกลับมาว่านายกพูดอะไรเนี่ยคนฟังนะสื่อสารทางการเมืองอาจารย์โก้แบบเนี้ยมีคนเคยพูดในรายการนะพี่ตู่จตุพรเคยพูดบอกว่านายกอ่ะเขาใช้คำดีนะเหมือนโดนให้ข้อมูลที่ผิดแล้วสื่อสารออกมานายกกลายเป็นแบบโดนต้มโดนหลอกอันนี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่นายกหรือหนังตะลุงคิดเองไม่ได้เหรอคือถ้าคุณเป็นนายกแล้วคุณรับข้อมูลผิดแล้วพูดเลยคุณเป็นนายกได้ไงอ่ะไม่รู้คืออันนั้นผมว่ามันแย่กว่าอีกนะถ้าคนเป็นนายกเนี่ยยอม
ให้ข้าราชการต้มตุนได้ ยอมรับข้อมูลผิดๆแล้วออกมาพูดได้เนี่ยอันนี้ผมว่าปัญหาหนัก แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่ทราบสิ่งที่เห็นชัดก็คือ สิ่งที่นายกพูดออกมาประชาชนไม่เชื่อถือเพราะว่าประชาชนเห็นความเป็นจริงและสิ่งที่นายกพูดกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นโลกที่คู่ขนานกันมันไม่ใช่โลกเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดออกมาประชาชนจึงไม่สามารถเชื่อได้และมันไม่มีวิธีการสื่อสารอันใดที่จะสามารถให้เชื่อได้และผมพูดตามตรงนะการสื่อสารทางการเมืองนะมันไม่ใช่ต้องพูดความจริงหมดหรอกโลกของความเป็นจริงก็คือสื่อสารทางการเมืองเนี่ยคุณเอาความจริงมาและคุณก็บิดให้มันเบี้ยวเพื่อผลประโยชน์ของคุณนี่คือ real politics แต่มันก็จะต้องมีฐานของความเป็นจริงตรงนั้นด้วยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือฐานของความเป็นจริงมันตรงกันข้ามแต่สิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันตรงกันข้ามหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นเนี่ยไม่มีใครเชื่อออกรายการไหนพูดเรื่องนี้ก็ไม่มีใครเชื่อดูข่าวใน Twitter ในที่ไหนก็ไม่มีใครเชื่อดูในคอมเมนต์ของรายการนี้นอกจากว่าชมว่าคุณช่อสวยเก่งพิธีกรหล่อหลายคนนี่มันหัวล้านพูดมากนอกจากนั้นก็ไม่มีใครเชื่อเพราะฉะนั้นมันช่วยไม่ได้จริงๆมันช่วยไม่ได้จริงๆงั้นแสดงว่าท่านนายกปิดวาจาแล้วก็แถลงอาทิตย์ละครั้งนี่คือเป็นสิ่งที่ถูกต้องหมายถึงว่าแก้ไขสถานการณ์ที่อาจจะพูดอะไรที่อาจจะไม่ตรงข้อเท็จจริงเท่าไหร่ปัญหามันไม่ใช่เรื่องของปริมาณดิฉันย้ำอีกครั้งปัญหาคือเรื่องของคุณภาพการแถลงนะถ้าเรื่องเล่าของนายกเนี่ยยังเป็นเรื่องเล่าคู่ขนานกันเองไม่ใช่แค่โลกของนายกกับโลกประชาชนคู่ขนานกันเท่านั้นเรื่องเล่าของนายกยังมี2เรื่องในตัวเองก็คือเรื่องเล่าแรกบอกว่าที่ผ่านมาประชาชนกักตุนขอให้ประชาชนอยู่ตื่นตระหนกเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเองเสร็จแล้วก็ขอบคุณประชาชนที่ช่วยกันประหยัดตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วกองทุนน้ำมันเราเงินออกแค่วันละ1,000-2,000 ล้านเองสถานการณ์ดีมากนี่คือเรื่องเล่าที่1เรื่องเล่าที่2มีไอ้โม่จริงๆกำลังหานี่ได้ตัวแล้วแต่ว่ายังพูดออกมาไม่ได้เดี๋ยวไหวตัวทันกำลังติดตามพิพัฒน์รับลูกบอกว่าเดี๋ยวจะแก้ผ้าไอ้โม่งถึงเวลาตกลงเรื่องเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าที่ว่าที่ผ่านมาน้ำมันหายเพราะประชาชนกักตุนหรือน้ำมันหายเพราะไอ้โม่งนายกตกลงกับตัวเองให้ได้ก่อนว่าจะเอาเรื่องไหนไม่ใช่พูด2เรื่องไปพร้อมๆกันอันนี้ขอบคุณคุณช่อที่พูดประเด็นนี้นะครับก็ตั้งเป็นคำถามแล้วกันว่าตกลงนายกเชื่อเรื่องอะไรอันนี้ผมไม่ทราบตอบแทนนายกไม่ได้แต่ที่แน่ๆประชาชนเขาเสพข่าวเราติดตามข่าวสื่อเองก็เสพข่าวแล้วก็ติดตามข่าวมันก็ทำให้คุณผู้ชมประชาชนทุกคนคิดไปในทิศทางเดียวกันว่ามันต้องมีไอ้โม่งกักตุนและล่าสุดคุณผู้ชมครับที่กระทรวงยุติธรรมเมื่อวานนี้เองนะครับท่านพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับแถลงข่าวซึ่งมี DSI มาด้วยนะฮะและยังมีรองผบตรท่านสำราญนวลมารวมถึงกรมการค้าภายในแล้วก็กระทรวงพลังงานก็มาร่วมแถลงด้วยนะครับมันมีข้อมูลน่าสนใจแบบนี้เขาบอกจากการตรวจสอบผ่านระบบ GPS ร่วมกับกล้อง license plate ก็คือกล้องอ่านป้ายทะเบียนพบว่าคุณผู้ชมฟังนะมีรถบรรทุกน้ำมันกว่า 11,067 คันที่รับน้ำมันออกมาจากคลังน้ำมันแล้วแต่กลับไม่นำไปส่งที่สถานีบริการก็คือไม่ไปได้ส่งปั๊มละเพราะมันระบุเป้าหมายนี่ใช่ไหมคันนี้ออกมาต้องไปส่งปั๊มนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรก็ว่าไปแต่มันไม่ไปส่งตามเป้าหมายที่ระบุเอาไว้ซึ่งท่านรุทธพลบอกว่าอันนี้มันส่อเจตนาว่าน้ำมันจำนวนมหาศาลนี้ถูกนำไปเก็บไว้ที่อื่นเพื่อรอขายในช่วงราคาขึ้นใช่ไหมสรุปง่ายๆออกเป็นพื้นที่ดังนี้นะครับอุดรธานีขอนแก่นนี่รถรับน้ำมันจากคลังไม่ยอมไปส่งที่ปั๊มตามพิกัดแต่แอบนำไปถ่ายเทให้รถเล็กข้างทางเพื่อนำไปขายเก็งกำไรดู 11,000 กว่าคันนี่คือที่อุดรธานีกับขอนแก่นคุณผู้ชมคุณช่ออาจารย์โก้ต่อระยองครับเป็นกรณีรถรับน้ำมันจากคลังแล้วไม่เข้าปั๊มครับโดยอ้างว่าปั๊มปลายทางยกเลิกการจดทะเบียนไปแล้วเอ้าแล้วไม่รู้ก่อนเหรอวะไม่รู้ก่อนเหรอว่าเขายกเลิกการจดทะเบียนไปแล้วไอ้ปั๊มอะแล้วจะขับออกจากคลังไปปั๊มทำไมตั้งแต่ตอนแรกอันนี้คือที่ระยองนะครับมาฟังดูตลกไหมตลกนะคือปั๊มหนึ่งเขาไม่น่าจะสั่งน้ำมัน2 ปีครั้งป่ะปั๊มหนึ่งเขาก็ต้องสั่งน้ำมันเรื่อยๆถ้าเขาไม่ได้จดทะเบียนมานานแล้วหรือเลิกไปมันก็ต้องรู้ก่อนหน้านี้ไหมต่อนะนี่ระยองนะนี่ภาพนี่เป็นแฟ้มภาพนะคุณผู้ชมครับนี่ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเนื้อข่าวโดยตรงแต่เป็นแฟ้มภาพให้เห็นว่ารถน้ำมันแบบเนี้ยคันแบบเนี้ย
ที่ปทุมธานีครับจากการตรวจคลังน้ำมันกว่า 92 แห่งฟังนะฮะ 92 แห่งคลังน้ำมันที่ปทุมธานีพบความผิดปกติที่คลังในจังหวัดปทุมธานีซึ่งมีการใช้กระแสไฟฟ้าพุ่งสูงผิดปกติถึง 1,600 กิโลวัตต์จากปกติเขาใช้ประมาณสัก 500 กิโลวัตต์อันนี้ขึ้นมา 3 เท่าในช่วงวันที่ 20 ถึง 25 มีนาคมซึ่งเป็นจังหวะก่อนที่ราคาน้ำมันมันจะปรับขึ้น 6 บาทจำได้ไหมปรับขึ้นวันไหนปรับขึ้นวันที่ 26 มีนาคมไงนั่นหมายความว่าอะไรเฮ้ยตั้งแต่ 20 ถึง 25เขารู้ก่อนหรือเปล่าวะเพราะอะไรฮะการส่งน้ำมันผ่านท่อต่างๆคุณผู้ชมมันต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ซึ่งเครื่องจักรขนาดใหญ่เวลามันดันน้ำมันมันใช้พลังงานนะฮะมันใช้ไฟนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากประมาณปกติเฉลี่ย500 กิโลวัตต์เขาล่อไป 1,600 วัตต์ในช่วงเนี้ยช่วงสั้นๆเนี่ยทำให้อนุมานได้ว่าอ้าวแสดงว่ามันมีการกักหรือเปล่าวะมีการเอาไปตุนก่อนเปล่าวะใช่ไหมพี่ช่ออาจารย์โก้นี่คือที่ปทุมธานีผมขออีกหน่อยแล้วกันสมุทรสาครหน่อยแล้วกันไปพบปั๊มน้ำมันจำนวนมากระบุว่าน้ำมันเมิดแล้วไม่มีน้ำมันหมดอันนี้สมุทรสาครนะไม่ใช่ สมุทรสาครใช่พอดีติดอีสานหน่อยโอเคแล้วปิดให้บริการไปแต่จากข้อมูล GPS ครับท่านรุตพลบอกว่ามีการวิ่งส่งน้ำมันอยู่แต่รถส่งน้ำมันเนี่ยไม่ได้ไปส่งที่ปั๊มฮะเขาบอกว่าปิดปั๊มนะเนี่ยปั๊มปิดน้ำมันหมดไม่มีเฮ้ยแต่ GPS ของรถน้ำมันมันส่งอยู่นะแต่ส่งมันไม่ได้ไปส่งที่ปั๊มอาจารย์ไอ้ปั๊มที่มันปิดป้ายบอกว่าน้ำมันหมดอาจจะจริงก็บอกไอ้รถน้ำมันไม่มาส่งไงมันไปส่งที่ไหนล่ะครับนี่คือคำถามที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากคำถามแล้วสิ่งที่เล่ามาเนี่ยตัวเลขสิ่งที่เกิดขึ้นรถ 11,000 คันที่ไปไม่ถึงสิ่งเหล่านี้มันคือข้อเท็จจริงใช่มันไม่ใช่มุมมองมันไม่ใช่ความคิดเห็นถูกครับมันไม่ใช่บทวิเคราะห์ yes. มันคือข้อเท็จจริงมันคือ reality มันคือ fact เขาเรียกว่าหลักฐานค่ะมันคือ evidence มันคือหลักฐานขอบคุณมากครับมันคือหลักฐานแต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นนายกหรือรัฐมนตรีท่านใดไม่ได้แตะต้องไม่ได้พูดถึงไม่ได้มีท่าทีว่าจะจัดการยังไงและนี่ก็คือเหตุและผลที่ประชาชนไม่ได้ให้ความเชื่อมั่นไม่ได้ให้ความไว้วางใจเพราะว่าคุณไม่ได้ชนปัญหาให้ถูกจุดคุณมานั่งแต่ขอบคุณที่ประชาชนอาจจะใช้น้อยลงจนเหลือ45 ล้านลิตรต่อวันไม่ผมยังยืนยันนะผมยังเชื่อนะคุณช่ออันนี้45 ล้านลิตรนี่คือน้ำมันที่มันออกจากโรงกลั่นของมันคือน้ำมันใหม่ถูกไหมที่มันถูกส่งออกจากโรงกลั่นแล้วไปคลังไปอะไรอันนี้คือใหม่แต่ละวันมันออกมาใหม่ถูกไหมฮะแต่การใช้ของประชาชนผมเชื่อว่ามันไม่ได้ลดลงมาหรอกมันก็ยังใช้อยู่เนี่ยประมาณเนี่ยลดลงบ้างใช่แต่มันไม่ใช่ลดลงจาก60 กว่าล้านลิตรลงมาเหลือ45 ล้านลิตรมันไม่ใช่มันอาจจะอย่างที่บอกทุกอย่างมันเป็นของจำเป็นรถขยะเขาก็ต้องเก็บขยะแล้วรถพยาบาลเขาต้องวิ่งถูกมันอาจจะประหยัดกันนิดนึงอาจจะลดการใช้นิดเดียวแต่มันไม่ถึงขนาดว่าจาก60 กว่าล้านลิตรเฉลี่ยต่อวัน60 กว่าล้านลิตรแล้วลดลงมาเหลือ45 ล้านลิตรมันเป็นไปได้ยังไงหรือจาก80 กว่าล้านลิตรแล้วลดมา45 ล้านลิตรมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันมีน้ำมันเก่ามันออกมาแล้วไงน้ำมันใหม่ก็นึกออกป่ะเฮ้ยยังไม่ต้องส่งบวกกับน้ำมันมันไม่รั่วออกคือสองปัจจัยนี้ผสมกันก็คือน้ำมันเก่าที่กักไว้ไหลออกมาแล้วเพราะว่าได้เวลาขายน้ำมันแพงแล้วแล้วก็น้ำมันที่รั่วออกนอกประเทศเนี่ยเลิกรั่วแล้วเพราะว่าราคาเรากับที่มาเลเนี่ยมันใกล้เคียงกันแล้วถูกครับอันนี้คือผมวิเคราะห์จากสิ่งที่พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์วิเคราะห์เอาไว้นะแล้วที่ผมอธิบายให้คุณผู้ชมได้ทราบนิดเดียวสั้นๆนิดเดียวคุณผู้ชมคุณชอบอาจารย์โก้ผมขอเนี่ยนิดนึงไอ้รถน้ำมันที่เขาขนส่งน้ำมันคันหนึ่งไม่ได้ประมาณเท่าไหร่ 20,000 ลิตรป่ะเช็คให้ผมหน่อย 70,000 ไหม 20,000 หรือ6 หรือ 40,000แล้วแต่ขนาดนะเอาขนาดกลางๆมันอาจจะมีหลายขนาดเอาขนาดกลางๆเอาขนาดกลางๆหาให้ผมหน่อยนะว่าคันหนึ่งมันกี่ลิตรสมมติคันละ 20,000 ลิตรนะอาจารย์โก้พี่ชอบแล้วผมเอาเครื่องคิดเลขกดเลยนะเมื่อกี้กี่คันนะ 11,000 คัน 11,000 กับอีก67 11,000 กับอีก67 คันโอเคคุณผู้ชมขออนุญาตนิดเดียว 200,000 221 ล้านพี่จ๋าผมเอากลางๆนะสมมติรถน้ำมันคันหนึ่งครับผมมันสามารถเติมได้ประมาณ 20,000 ลิตรแล้วคูณ 11,600 ใช่ป่าววะโทษทีต้อง67 คันขออภัยเอาถูกแล้ว67 คันเนี่ยมันได้221 ล้านลิตร221 ล้านลิตรรถบรรทุก1 คันนะคะสามารถบรรทุกน้ำมัน 40,000
อุ้ย ก็คือ 2 เท่า ก็คือ 400 เฉลี่ย เกือบ 500 ล้าน เฉลี่ยนี่คือท่านสำราญนวลมาท่านรองผบตรท่านรองผบตรพูดเองนะบอกว่าน้ำมันรถน้ำมันคันหนึงอ่ะเฉลี่ยประมาณ 40,000 ลิตรต่อคัน 11,000 ก็คูณ 2 ไปเลย ก็คูณ 2 ก็เท่ากับ 442 ล้านลิต ป ร ระมาณ 450 ล้านอะ เท่ากับว่าน้ำมันที่มันไม่ได้ส่งปั๊มอ่ะที่เขาบอกที่เขาพูดเนี่ยที่เขาแถลงข่าวอ่ะไม่ได้นำไปส่งสถานีบริการปั๊มน้ำมันตามเป้าหมายที่ระบุไว้เนี่ย10,000 กว่าคันเนี่ยเท่ากับน้ำมันไม่ได้เข้าสู่ระบบที่เราไปเติมที่เราสามารถไปเติมที่ปั๊มได้เนี่ย450 ล้านลิตรโดยประมาณคุณผู้ชมคิดเอาครับ รู้ยังน้ำมันหายไปไหนที่ผ่านมา อันนี้ผมไม่ได้พูด อันนี้คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นคนพูด ท่านพลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์นะรัฐมนตรียุติธรรมแล้วก็ยังมีท่านรองผบตรท่านสำราญนวลมาซึ่งท่านเป็นบุคคลที่ไปทำเรื่องนี้และร่วมกับ DSI ด้วยนะครับ ดิฉันขยายความให้ไหมคะว่าที่ผ่านมาที่นายกพยายามพูดว่าน้ำมันพอน้ำมันไม่ขาดเนี่ยมันจริง เพราะน้ำมันจากช่องแคบฮอร์มุซเดินทางมาถึงไทยใช้เวลา 2 เดือน เพราะฉะนั้นน้ำมันจะเริ่มช็อตเทจมันขาดจริงๆเนี่ยมันคือสิ้นเดือนนี้ค่ะนั่นก็คือ 2 เดือนนับจากสงครามเกิดวันที่ 28 กุมภาเพราะฉะนั้นเราเอาคร่าวๆก็คือสิ้นเดือนเมษายนเนี้ยมันคือ 2 เดือนที่เรือมันออกมาไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรือที่บอกว่ามาถึงมาอะไรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าคือช่องทางการค้าขายปกติที่เรือเดินทางมาโดยปกติเนี่ยมันมาไม่ได้เนี่ยที่มันโดนปิดไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ยถ้ามันออกมาได้มันจะมาถึงสิ้นเดือนนี้ไงเพราะฉะนั้นในเรือที่ออกมาก่อนหน้านั้นเนี่ยมันคือสถานการณ์ปกติเพราะฉะนั้นน้ำมันที่ผ่านมายังไม่ขาดแต่ที่หน้าปั๊มมันขาดวันนี้เราก็ได้เห็นหลักฐานแล้วว่ามันขาดเพราะอะไร ขาดเพราะอะไรแล้วมันไปอยู่ไหนอ่ะคำถามก็คือว่า ที่ ที่ บ้านคุณมีถังน้ำมันใต้ดิน 200,000 ลิตรปะ ไม่มีโอ้ผมไม่ใช่ปั๊มน้ำมัน เอ้าถ้าที่บ้านเราไม่มีแล้วบ้านใครมีอะ ปั๊มน้ำมันคือน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้เก็บในคลาวด์นะคะทุกท่านน้ำมันไม่สามารถเก็บในคลาวด์ไม่สามารถเก็บใน USB ได้น้ำมันต้องเก็บในถังเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีศักยภาพในการเก็บน้ำมันคุณก็กักตุนไม่ได้นะคะวิธีการเนี่ยเท่าที่ดิฉันได้ฟังมาก็มีหลากหลายวิธีเก็บในน้ำนะคะเอาไปลอยเรืออยู่นะคะหรือไม่ใช่เอาไปลอยเรืออยู่คือน้ำมันมันไม่ได้เคลื่อนย้ายง่ายเนาะน้ำมันมวลมันใหญ่เนาะก็คือเรือแล่นช้าใช่ไหมคะหรือว่าใช้ขนถ่ายไปเก็บตามโกดังน้ำมันต่างๆคือผู้ที่มีศักยภาพในการกักตุนเนี่ยดิฉันว่าก็ต้องเป็นคนใหญ่คนโตแหละคนใหญ่คนโตระดับมีตำแหน่งแล้วเรือที่มันลอยลำอยู่แล้วครับที่เขาบอกว่าแล่นช้าๆไม่ยอมเข้าเรือแล้วก็อยู่ข้างนอกไม่ยอมเข้าสักที อันนั้นก็คือเก็งกำไรไงเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าน้ำมันน่าจะต้องขึ้นใช่ไหมคะนี่แหละก็คือทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอแต่โอกาสนั้นไม่ใช่โอกาสของเราคือทุกวิกฤตเป็นวิกฤตของเราแต่เป็นโอกาสสำหรับเขาซึ่งจะค้ากำไรนะคะดิฉันก็ก่อนหน้านี้วัน2 วันใช่ไหมผู้บริหารมาม่าเพิ่งออกมาพูดดิฉันประทับใจมากนะว่าคือเวลาที่มันต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกันน่ะถ้าผู้ประกอบการทุกคนแบกรับการกำไรลดลงหรืออาจจะขาดทุนบ้างสักนิดสักหน่อยเนี่ยผลมันก็ไม่ต้องตกกับประชาชนไงแต่ถ้าทุกคนไม่แบกรับกำไรที่ลดลงเลยทุกคนจะเอากำไรเท่าเดิมแล้วก็มีคนชั่วร้ายบางคนที่เอากำไรเพิ่มขึ้นด้วยจากวิกฤตการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นผลกระทบมันก็กลายเป็นมวลที่มันตกแผลมาอยู่ที่ประชาชนซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีพลังจะรับมือกับวิกฤตมากที่สุดแล้วก็คือชาวบ้านตาดำๆทุกวันนี้ใครเดือดร้อนที่สุดเกษตรกรชาวนาเนี่ยดิฉันขอพูดหน่อยเถอะทุกคนไม่รู้นะคะว่าระเบิดเวลาลูกต่อไปเนี่ยคือวิกฤตข้าวยากหมากแพงใช่ครับไม่มีวันที่เราจะคิดเลยว่าประเทศอย่างเราซึ่งเป็นประเทศแบบศูนย์กลางอาหารโลกเนี่ยจะเจอวิกฤตข้าวยากหมากแพงเดี๋ยวได้เห็นค่ะเพราะอะไรหน้านานี้เนี่ยเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บลงข้าวใหม่ไม่ได้เพราะปุ๋ยไม่มีปุ๋ยต่อให้มีก็แพงเกินไปชาวนาคำนวณแล้วเข้าเนื้อแน่นอนเพราะฉะนั้นดิฉันฟังชาวนามาทั่วประเทศเขาบอกว่าปลูกกินแต่ไม่ปลูกขายคือตามวิสัยชาวนาไทยเนาะยังไงก็ต้องปลูกข้าวคือมีข้าวกินอุ่นใจที่เหลือเดี๋ยวหาปูหาปลาหาผักเอาเดี๋ยวไปดิ้นรนข้างหน้าได้มีไก่มีไข่กินได้แต่มีข้าวไว้กินเองแต่ไม่มีไว้ขายเพราะไม่มีเงินเติมน้ำมันสูบน้ำเข้านาไม่มีเงินไปซื้อรถไถรถเกี่ยวไม่มีหมายถึงว่าเติมน้ำมันรถไถรถเกี่ยวไม่มีเงินไปซื้อปุ๋ยแล้วฤดูกาลนี้เนี่ยครอปก็จะไม่มีการลงฤดูกาลต่อไปอาจจะแล้งไม่มีน้ำเพราะฉะนั้น2ฤดูกาลติดที่จะไม่มีข้าวออกสู่ตลาดแล้วปลายปีนี้กับต้นปีหน้าคุณจะเจอวิกฤตข้าวแพง
ซึ่งข้าวเนี่ย ใครจะไปคิด มันอ่อนแอที่สุดเพราะว่าข้าวเนี่ยมาร์จิ้นมันต่ำมากอยู่แล้ว คือชาวนาขายข้าวได้กำไรน้อยมากอยู่แล้ว ผักผลไม้อื่นๆเนี่ยดิฉันไม่มีความรู้มากพอนะอาจจะมีผลกระทบมากน้อยแตกต่างกันไป แต่ตัวที่จะกระทบแน่นอนเนี่ยคือข้าวซึ่งก็เป็นเส้นเลือดหลักของความมั่นคงทางอาหารของประเทศไทยนะคะนี่มันจะซ้ำเติมแล้วคนที่ซวยที่สุดต่อจากชาวนาก็คืออะไรแม่ค้าข้าวแกงคนที่หาเช้ากินค่ำคนในตลาดตอนนี้คุณไปเดินตลาดสิว่าตลาดเนี่ยมันอยู่ในสภาพไหนคนไม่ใช้จ่ายแล้วแม่ค้าแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นไม่กล้าขึ้นราคาเพราะว่าแค่นี้ลูกค้าก็ไม่ซื้อแล้ว ไม่ซื้อใช่ ถ้าขึ้นไปอีกแล้วจะเอาที่ไหนเอาลูกค้าที่ไหน คือสถานการณ์เนี้ยมันจะคล้ายกับโควิดคืออะไรรู้ไหมคะคลื่นวิกฤตลูกนี้เนี่ยจะกวาด SME รายย่อยตายหมดตอนโควิดเนี่ยมันคือไม่ใช่แค่กวาดล้างชีวิตมนุษย์นะมันกวาดล้างชีวิตของผู้ประกอบการที่ใส่ป่านสั้นรายกลางรายย่อยหายเรียบหมดร้านอาหารโรงแรมขนาดเล็กร้านเล็กร้านน้อยคาเฟ่ตายหมดแล้วเหลือแต่รายใหญ่ที่อยู่ได้เพราะเขาสายป่านยาวครั้งนี้จะเป็นแบบเดียวกันผมเชื่อว่ารัฐบาลทราบดี เพราะว่ารัฐบาลมีคนเก่งเยอะอันนี้ผมเชื่ออย่างนี้ก่อนนะถูกต้องไหมครับเพียงแต่ว่ารัฐบาลจะทำอะไรเพื่อที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านี้ที่เราคาดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่เราขอภาวนาไม่ให้มันเกิดขึ้นนะหรือว่าเกิดขึ้นให้มันแบบไม่ได้หนักขนาดเท่าที่เราจินตนาการแต่มันเกิดขึ้นแน่นอน แต่ประเด็นก็คือว่าแล้วเขาเตรียมตัวอะไรเพื่อที่จะให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยไม่ต้องห่วงนะรัฐบาลเราวางแนวทางไว้อย่างนี้นะ1 2 3 4ปุ๋ยเราทางอย่างนี้นะเกษตรกรเราวางทางอย่างนี้นะอย่างนี้มันไม่เถียงว่าเขามีคนเก่งแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามีคนเก่งหรือไม่มีคนเก่งมันขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ของรัฐบาลและ DNA ของรัฐบาลอย่างที่เคยพูดเมื่อวานนี้นะครับรัฐบาลนี้เป็นตัวแทนของชนชั้นนำนายพลใหญ่นายทุนใหญ่การเมืองบ้านใหญ่ข้าราชการผู้ใหญ่ซึ่งแน่นอนเขาก็จะต้องอุ้มชนชั้นนำแล้วก็ปล่อยประชาชนเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีคนเก่งขนาดไหนภารกิจของคุณก็คืออุ้มชนชั้นนำนี่คือประเด็นนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือขอทำตัวขวางโลกนิดนึงผมไม่ชอบได้ยินคำว่าคนไทยต้องช่วยกันหรือคำว่าเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขเพราะอะไรเพราะว่าความคิดอันเนี้ยสุดท้ายแล้วมันก็กลับไปที่ว่าเราจะต้องช่วยกันเพราะว่าจิตใจโอบอ้อมอารีเราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันซึ่งไม่ผิดและไม่เถียงแต่บนโลกของความเป็นจริงนั้นมันไม่เวิร์กในยามวิกฤตอันนี้มันต้องอาศัยกฎหมายที่จะบังคับว่าให้แต่ละคนแต่ละกลุ่มนั้นทำอะไรอย่างเช่นคุณไม่ต้องไปขอร้องให้โรงกลั่นคำนวณค่าการกลั่นใหม่ลด2 บาทคุณไม่ต้องไปขอร้องให้ประชาชนทำอย่างนู้นให้บริษัทน้ำมันทำอย่างนี้หรือทำอย่างนั้นคุณทำแบบอังกฤษดิภาษีลาภลอยออกมาเป็นกฎหมายไปเลยคุณทำอย่างมาเลเซียดิกำหนดกำไรค่าการกลั่นออกมาเลยคุณทำอย่างประเทศอื่นๆสิที่เขาออกกฎหมายและบังคับใช้เลยและบังคับใช้เพื่อที่จะสร้างความเป็นธรรมในสังคมมีอำนาจเป็นรัฐบาลทำไมที่ประชาชนออกประท้วงเนี่ยทำเป็นหมูเป็นหมาได้ที่วิกฤตแบบนี้ล่ะทำไมคุณไม่ปกป้องประชาชนเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาอ้อนวอนประชาชนว่าจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นคุณออกกฎหมายมาคุณเป็นมติครม.มากฎหมายของคุณง่ายมากคุณคุมทั้งสภาล่างและสภาบนโอเคให้เอาปิ่นโตมากินที่สภาเนี่ยแล้วก็ล็อก2-3 วันแล้วให้ร่างกฎหมายยกมือออกมามันทำได้แต่ไม่ทำเพราะอะไรเพราะว่าคุณเป็นตัวแทนของอย่างที่บอกคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแต่มี1 คอมเมนต์เข้ามาซึ่งจริงๆมันก็จะนำมาสู่ที่ผมจะถามเหมือนกันเอาแหละเรารู้แหละน้ำมันหายไปจากระบบสุดท้ายคุณช่ออาจารย์โก้แล้วเราจะหาคนผิดได้ไหมหาคนที่กักตุนหาคนที่เอาผลประโยชน์จากการที่น้ำมันขึ้นแล้วไปกักตุนตัวเลขง่ายๆนะที่ผมบอกเมื่อกี้นี้450 ล้านลิตรใช่ไหมที่มันหายออกไปจากระบบจากแค่รถน้ำมัน10,000 แค่รถเดียวนะแค่รถเดียวนะที่เขาไม่รู้อีกยังมีอีกเยอะนะ ใช่ นั่นหมายความว่าอะไร450 ล้านลิตรแล้วถ้าสมมุติเกิดลิตรตีไปลิตรละ6 บาทเพราะตอนนั้นมันขึ้น6 บาทส่วนต่างลิตรละ6 บาทอันนี้คือแบบเบนะจริงๆมันต่างกันเยอะนะลิตรละ6 บาท450 ล้านลิตรคุณผู้ชมมันล่อไป 2,700 ล้านบาทแล้วนี่รถเดียวแล้วมันมีการเก็งกำไรกันแบบนี้มาเป็น10 วันแล้วถูกไหมคะใช่เพราะวิกฤตเราอยู่กันมาหลายวันแล้วนะขนาดเขาลบกันเดือนกว่าแล้วนะใช่ดิฉันก็ทวนคำพูดของคุณโรมที่บอกว่านี่อาจจะเป็นการถอนทุนคืนหลังเลือกตั้งที่เร็วที่สุดและโหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยนี่คืน plus แล้วนะคืน plus แล้ว
คืน plus จะรอเอาคืนยิ่งกว่า plus อุ้ยอย่างนั้นเลย ถ้าถามว่าจะมีคนผิดไหมเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยทั้งเรื่องตัวเลขน้ำมันอะไร คนอย่างเราเนี่ยนั่งจิ้มเครื่องคิดเลขกันเรายังคิดได้ ทุกคนก็ต้องคิดได้ โจ่งแจ้งไหมคะ หลักฐานชัดเจนไหมคะ ลองย้อนกลับไปค่ะ แค่ 2 เดือนที่แล้วเอง ตอนเลือกตั้งเนี่ยหลักฐานการทุจริตชัดเจนไหมคะโจ่งแจ้งไหมคะชลบุรีเขต 1ชัดเจนไหมคะโจ่งแจ้งไหมคะสุพรรณบุรีทุกเขตโจ่งแจ้งไหมคะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเหมือนกันอำนาจรัฐไม่ได้ใช้เพื่อความเป็นธรรมกับประชาชนอำนาจรัฐนะวันนี้ถูกใช้เพื่อพยุงและสานต่ออำนาจของผู้ที่กลุ่มอำนาจรัฐนะวันนี้ขอแจมด้วยสนุกมาก เชิญครับ เจ้าของพนันออนไลน์เคยจับได้ไหม สองท่านมาเราถล่มแต่รัฐบาล ซ้ายขวาเลยนะ เราไม่อคติอะไรเกินไปใช่ไหมกับ เราต้องอคติหน้าที่ของประชาชนคือตรวจสอบอำนาจรัฐ ไม่ว่ารัฐบาลนั้นเป็นรัฐบาลไหน ถ้าคุณตรวจสอบเพียงบางรัฐบาลคุณไม่ตรวจสอบ อันนี้ปัญหาอยู่ที่ตัวคุณแล้ว แต่ถ้าคุณตรวจสอบทุกรัฐบาลเพราะว่าคุณเป็นประชาชนที่ต้องการที่จะให้รัฐบาลนั้นใช้อำนาจอย่างเป็นธรรม ไม่ทุจริตตรวจสอบได้วิพากษ์ได้วิจารณ์ได้นี่คือหน้าที่ของพลเมืองนะครับ ที่ผมสอนนักศึกษาขอนิดหนึ่งประชาชนที่รัฐบาลพูดอะไรก็เชื่อทำอะไรก็เชียร์เขาเรียกว่าพลเมืองซอมบี้ไม่มีสมองของตนเอง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราทุกคนคือตรวจสอบ ไม่ใช่เพราะว่าเกลียดรัฐบาล ไม่ใช่เพราะว่าชังชาติ แต่เพราะว่าเราทุกคนเชื่อว่าเราประชาชนและประเทศชาติสมควรที่จะได้ในสิ่งที่ดีกว่านี้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจงมีอคติกับทุกรัฐบาล กับทุกรัฐบาล เราเปิดดีลเลย วันไหนที่พรรคประชาชนเป็นรัฐบาล เดี๋ยวดิฉันมารายการคุณทิน วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลประชาชนเอาแบบคูณ 2 เข้มข้นกว่านี้ เดี๋ยวทำให้ดู ไม่อคติ อคติ เพราะว่าเป็นรัฐบาลที่เราเลือกมาเรายิ่งคาดหวังกว่ารัฐบาลที่เราไม่ได้เลือกมา จัดหนัก ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเป็นรัฐบาลพรรคประชาชนเรายิ่งคาดหวังกว่า คุณจะคาดหวังรัฐบาลพรรคประชาชนเท่ารัฐบาลอนุทินเหรอไม่คุณต้องคาดหวังกว่า 2-3 เท่าขึ้นไป เพราะว่าโอเค ถูกไหมเพราะว่ามันมีมาตรฐานการทำงานของมันอยู่ เอางี้ไหมผมพูดตรงๆเลยนะผมคาดหวังรัฐบาลชุดนี้มากกว่ารัฐบาลของคุณแพทองธารเพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจถ้าผมตรวจสอบรัฐบาลชุดนี้มากกว่าโอเคส่วนเราก็เป็นพื้นที่ให้คนที่ตรวจสอบมาในรายการจัดเต็ม แต่ในเวลาเดียวกันเราก็เปิดพื้นที่ให้กับทางด้านของฝั่งรัฐบาล หรือใครก็แล้วแต่นะฮะที่อยากจะมาแสดงความคิดเห็นในรายการสามารถนะฮะจริงๆผมเคยพูดประเด็นนี้ในรายการก่อนหน้านี้ที่เราบอกผมมีไอเดียว่าอยากจะให้ประชาชนที่เป็นปากเป็นเสียงของประชาชนจริงๆอ่ะไม่ใช่นักวิชาการไม่ใช่คนจากรัฐบาลไม่ใช่คนจากข้าราชการแต่เป็นประชาชนจริงๆแล้วผมอยากจะให้โปรเจกต์นี้เริ่มต้นที่ถกไม่เถียงความหมายคืออะไรผมเห็นหลายๆคอมเมนต์เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากนะผมอยากจะเรียนเชิญมาออกรายการแล้วมาวิเคราะห์มานั่งวิจารณ์มานั่งอยู่ตรงเนี้ยอาจจะมีอาจารย์คนนี้มาแต่คุณมาในนามของประชาชนหลายคนนะที่คอมเมนต์เข้ามาเลยผมดีเจ๋งชอบแล้วหลายคนบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ผมก็ดีผมชอบเหมือนกันเพื่อจะมานั่งคุยกันนี่ก็จะเป็นเสียงของประชาชนโปรเจกต์นี้ขอให้ทีมงานถกไม่เถียงผมส่งสัญญาณให้นะฮะเราเริ่มวิธีการหาวิธีการในการด้วยกันเห็นด้วยไหมครับออนไลน์สตรีมยาร์ดเข้ามาได้ใช่ก็ออนไลน์เข้ามาหรืออะไรนึกออกมาเป็นวิดีโอคอลเดี๋ยวหาวิธีทีมงานเราเก่งอยู่แล้วเห็นด้วยไหมกับสิ่งที่ผมพูดกด1เข้ามาครับจริงอยากให้เสียงประชาชนเข้ามาอ้าวแล้วทำไมไม่กด1กันเลยอ่ะ อ๋อไลน์มันแหลกเหรอผมก็ว่าตอนด่าผมนี่มันเร็วจังเลยนะอย่างนี้นะครับเชิญพรรคอื่นมาด้วยแล้วผมไปเป็นพรรคส้มตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ผมก็มีเชิญพรรคอื่นนะครับตอนนี้ผมอยากได้ท่านรัฐบาลมามากเลยก่อนหน้านี้ก่อนเป็นรัฐบาลได้ครับพี่คุณเอกนันท์เคยมาออกรายการคุณไหมกี่รอบแล้วอ่ะใช่ไหมหลายครั้งใช่ไหมจำได้ว่าเคยลองเชิญสิเผื่อท่านรัฐมนตรีอยากมาชี้แจงแล้วคุณรู้ได้ไงผมยังไม่ได้เชิญน่ะอ๋อแค่ยังไม่ได้เราต้องมีความหวังมีแต่ว่าแต่ให้ความเป็นธรรมกับท่านนะเพราะท่านเพิ่งแถลงนโยบายอะไรไปท่านก็ใช่แต่ว่าท่านไปออกช่วงนี้อาจจะยุ่งแต่ว่าสัปดาห์หน้าคือเราไม่ได้มีอคติกับท่านอยู่แล้วนึกออกป่ะโอเคถ้าท่านสะดวกก็มาไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับท่านดุษพลมาเรามานั่งคุยกันเพราะผมอยากรู้เหลือเกินว่าไอ้ตัวเลขเนี่ยไอ้20,000หมื่นกว่าคันน่ะไอ้
400 กว่าล้านลิตรเนี่ยมันไปไหน ถามเผื่อได้ไหม ถามเผื่อ ถ้าคุณเอกนัทมาช่วยถามให้ชื่นใจสักหน่อยที่ ว่า บอกว่าขอให้ท่านรัฐมนตรีได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างก่อนที่จะไปสู่เครื่องมือสุดท้ายคือการลดภาษีสรรพสามิตอยากรู้ว่าต้องรออีกนานไหมต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ โอเค แล้วจะเกิดขึ้นจริงไหมนะคะเพราะว่าจริงๆการลดภาษีสรรพสามิตที่ฉันเข้าใจดีมันทำให้เกิดภาวะเสี่ยงทางการคลังแต่ตอนนี้ชีวิตประชาชนเสี่ยงยิ่งกว่าภาวะการคลังของรัฐบาลเพราะฉะนั้นถ้าลดภาษีสรรพสามิตมันเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรติดขัดยกเว้นว่าต้องไปบริหารรายได้ของรัฐบาลน่ะแต่ถ้ารัฐมนตรีกลับบอกว่าจะเอาไว้เป็นเครื่องมือสุดท้ายแล้วก็ถ้าจะลดจริงขอเกินบาทเนาะ ไม่ใช่แค่บาทเดียว ขอสัก3 บาท 4 บาท 5 บาท 6 บาท 7 บาท มาให้มันชื่นใจนิดนึง นิดนึงนี่ตั้งความหวังมาก เพราะว่าคิดว่าคุณเอกนัทน่าจะพร้อมมาชี้ พร้อ แจ ม ง พร้อมผมคุยกับท่านเมื่อก่อนถวายสัตย์ใช่ครับได้คุยกันส่วนตัวแล้วก็ได้เห็นมุมมองอะไรหลายอย่าง ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์แหละนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกผมเปิดพื้นที่ให้นะบางวันผมก็เป็นส้มบางวันผมก็เป็นน้ำเงินบางวันผมก็แบกส้มเป็นด้อมส้มบางวันผมก็แบกเพื่อไทยบางวันผมก็แบกสีฟ้าสีน้ำเงินผมยอมเป็นทุกอย่างให้ มันก็สับสนในตัวเองนี่เหมือนนายก ผมเป็นสีรุ้ง ผมเป็นสีรุ้งจริงผมเป็นสีรุ้งนะครับยังมีประเด็นของโดนัลด์ทรัมป์นิดนึงนะฮะตกลงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับอัปเดตกันนิดนึงครับมีนักจิตวิทยาคุณผู้ชมครับและเป็นอดีตศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะฮะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังของโลกนี่นะครับชื่อว่าดรจอห์นการ์เนอร์ท่านพูดในรายการพอดแคสต์ The Daily Beast เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาท่านบอกงี้นะฮะบอกว่าทรัมป์ในวัย 79 ปี แสดงอาการของภาวะสมองเสื่อมส่วนหน้าและส่วนขมับมาตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะครับโดยการเสื่อมถอยของทรัมป์กำลังเร่งตัวขึ้นอย่างรวดเร็วจนเขาไม่ใช่คนเดิมเมื่อ 4 สัปดาห์ก่อนความหมายคือ 4 สัปดาห์ก่อนเป็นคนหนึ่งพอผ่านมา 4 สัปดาห์วันนี้มันคนละคนกันนะครับผู้ที่เป็นโรคสมองเสื่อมส่วนหน้าและส่วนขมับจะสูญเสียการตัดสินใจและทำให้กลายเป็นคนขาดการยับยั้งชั่งใจและก้าวร้าวซึ่งนักจิตวิทยาได้ยกตัวอย่างถึงข้อความของทรัมป์ที่เต็มไปด้วยคำหยาบคายนะ อาจารย์คุณจ้อเช่นเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมานะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โพสต์ข้อความข่มขู่ให้อิหร่านเปิดช่องแคบฮอร์มุสโดยระบุว่าเราพูดได้ไหม Open the F Strait you crazy bastards นะครับ or you'll be living in hell just watch แล้วก็โทษนะฮะนี่เป็นหมิ่นศาสนาเขาอีกนะไปล้อเลียนอะไรหรือเปล่านะ praise be to Allah เนี่ยครับคุณผู้ชมซึ่งมันรุนแรงมากนะเนี่ยอาจารย์จอห์นการ์เนอร์เขาบอกว่าเนี่ยน่าจะมีเรื่องของภาวะสมองเสื่อมนี่คือนักจิตวิทยาเป็นคนพูดนะนี่นะฮะหมายถึงว่าให้ผมอธิบายเหรอว่าโดนัลด์ทรัมป์โอเค open the FUCKING straight ก็คือความหมายมันคำว่าฟักอะฟักไม่ฟักทองอะประมาณเนี้ยนะฮะก็บอกให้มึงเปิดเถอะเอาไงแบบภาษาชาวบ้านไอ้ห่ามึงเปิดนี่สักทีเปิดช่องแคบมาพูดที คนไทยเข้าใจคำนั้นแปลว่าอะไรเชื่อ พอดี คนไทยเข้าใจ น้องโบอยากให้ผมอธิบายเพิ่มเติม เขาน่าจะแกล้งคุณมากกว่าแกล้งผมเขาไม่แกล้งทีมงานผมน่ารักแต่มาแกล้งผมได้ยังไงไม่เคยแกล้ง ทีมงานคุณไม่ได้น่ารักอย่างที่คุณคิดโอ้โหเหรอจริงป่ะเฮ้ยเนาะขอบคุณที่พูดความในใจไม่ใช่ คุณผู้ชม2 ท่านคิดเห็นอย่างไรกับนักจิตวิทยาท่านนี้แต่ก่อนที่จะไปฟังคำตอบขออนุญาตนะครับคุณชอมารายการนี้เพื่อจะได้สิ่งนี้ค่ะรอมานานไมบาซินครับเม็ดอมซิงค์พลัสนี่ฮะขอบคุณครับอาจารย์โก้เม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินนะฮะอย่าลืมใครที่ยังไม่ได้โหวตให้ผมหน่อยนะครับคุณได้รับผลกระทบ
นะฮะจากวิกฤตน้ำมันมากน้อยเพียงใดนะครับโหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะสำหรับ YouTube นะครับต่อจากไมบาซินดมกันต่อเลยนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองคุณผู้ชมจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่ผมขอแนะนำจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนั่นก็คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ครับนี่คือของดีจากอ้วยอันโอสถนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุย ยังไม่หมดต่อมา ผมต้องมีพลังการขายมาก คุณผู้ชมบางท่านบอกว่าพี่ทินขายเก่ง ถ้าผมขายเก่งผมอยากให้คุณซื้อเก่งด้วยนะครับคุณผู้ชมครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับนี่คือยาท่าน้ำขาวมาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับแก้ท้องอืดครับท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นี่คือยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มอบให้กับคุณช่อมอบให้กับอาจารย์โก้ของดีมาตรฐานสากลฮะ นี่แหละเหมาะกับสงกรานต์ ดีจริงๆไม่ใช่มาปะหน้าไม่ใช่โอเคมันเย็นมันแต่ว่าปะหน้าก็คงได้ไม่มีใครห้ามอะไรแต่ว่าหน้าร้อนสงกรานต์อ่ะคนท้องเสียเยอะมันเป็นอากาศร้อนแล้วแบบว่าสงกรานต์เราก็ปาร์ตี้ใช่ไหมเราก็จะกินมั่วซั่วอะไรเงี้ยนี่ต้องมีคู่บ้าน49 บาทเท่านั้นมาตรฐานสากล แต่ ได้เลย ปะหน้าน่าจะได้อยู่เย็นเติมกันที่เติมความเข้มกันหน่อยคุณผู้ชมครับเติมความเข้มเต็มรสกาแฟนะครับนี่คือกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์ครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวนะครับในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทนะครับได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้นะครับที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟเราต้องทำเสียงเข้มตามมอตโต้ของเขาด้วยไม่นี่มันเป็นเสียงนุ่มผิดเดี๋ยวสปอนเซอร์ถอนนะเอาละฮะต้องทำเสียงเข้มทำไงได้บัดดี้ดีใช่Extra Blend โอเคขอบคุณครับเนี่ยผมก็บ้าจี้ไปกับคุณนะไปเรื่อยเนาะไปเรื่อยนะมาดูน้ำปลาหน่อยผมเชื่อว่าทุกบ้านและทุกร้านต้องมีฮะนี่คือน้ำปลาแท้ตราทิพรสครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูครับเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายครับต่างห้ามสั่งสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับแนะนำยกลังไปเลยเชื่อผมได้ใช้แน่ช่วงนี้ไงได้ใช้แน่คุกข้าวคุกขนมจีนนะถ้าเราเบื่อข้าวเราก็คุกขนมจีนอร่อยเลยบอกใช่เหมาะกับสภาพเศรษฐกิจถูกต้องฝากไปขอสปอนเซอร์จากเทสลาได้ไหมรถไฟฟ้าถ้าได้สปอนเซอร์จากเทสลาแล้วไม่ต้องมาแจกต้อง BYD ตามรอยท่านนายกBYD แล้วก็เอามาแจกถ้าสปอนเซอร์ที่เป็นรถไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับมาอยากจะมาสปอนเซอร์รายการถกไม่เถียงนะครับเอาเบอร์โทรขึ้นมาได้ไหมฮะสนใจติดต่อโฆษณาขึ้นมาเรามีทั้งรายการถกไม่เถียงเรามีทั้งรายการ Werewolf ถกใจคนค้นหมาป่านะครับถกใจคนค้นคนเหลี่ยมนะอาจารย์โก้ยังไม่เคยมาในรายการนะเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์มาออกรายการกับเรานะครับเป็นบอร์ดเกมสนุกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจอยากจะสปอนเซอร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นมาไหมครับไม่มีใช่ครับไม่เป็นไรครับเราขอให้ท่านเข้ามาที่ Facebook ของเรานะครับ Facebook Tero Digital แล้วก็ไปกดนะฮะช่องทางในการติดต่อเราสามารถติดต่อทีมงานของเราได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเสนอนิดเดียวฮะนี่ครับเป็นกิฟต์เซตนี่คุณช่อยไม่เคยเห็นนี่คือกิฟต์เซตนะครับครบรอบ5 ปีถกไม่เถียงนะครับนี่เป็นกิฟต์เซตเป็นไอเทมสุดหายากครับแรร์ไอเทมจริงๆนะครับนี่เสื้อที่คุณใส่นี่เสื้อถกไม่เถียงครบรอบ5 ปีถกไม่เถียงนี่คือเป็นเจอร์ซี่สไตล์เจอร์ซี่เสื้อบอลน่ะนึกออกไหมฮะคุณภาพชั้นเยี่ยมพรีเมียมแน่นอนเพราะว่านี่คือเราทำกับแกรนด์สปอร์ตนี่ราคาตั้งแกรนด์สปอร์ตนี่เขาเขียนเลยเนี่ยราคาตั้งที่690นะแค่เสื้อตัวนี้690นะครับเนื้อผ้าบางเบาใส่แล้วเย็นสบายของดีของแท้แน่นอนแรร์ไอเทมครับนี่มีไซส์ไหมอ่ะมีไซส์อะไรอ่ะทั้งหมด9ไซส์ด้วยกันครับอันนี้คือเป็นพรีออเดอร์คุณสั่งเข้ามาเดี๋ยวจัดให้สแกน QR Code หน้าจอตรงนี้ผ้าดีอยู่นะดีของดีพี่ชอบเชื่อผมดิแกรนด์สปอร์ตเขาทำดีเนี่ยแค่ตัวนี้690แต่ผมขายทั้งหมดเนี่ย799เป็นแรร์ไอเทมนี่คือแรร์ไอเทมที่1อาจารย์โก้มารายการผมหลังๆเนี่ยมาสัปดาห์ละครั้งโดยประมาณโดยเฉลี่ยเนี่ยอาจารย์โก้ถ้าคุณมารายการผมคุณต้องจำได้ว่าผมมีอะไรในนี้นอกเหนือจากเสื้อแล้วมีอะไรครับ
นั่นไง มีอะไรคะ ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเลยอาจารย์ มี โก้ โกดังเก็บน้ำมันอยู่หรือเปล่า ไม่มี ไม่ใจเลยอาจารย์เอาไม่เป็นไรนี่อ่ะสติกเกอร์ สติกเกอร์โอเค นี่ทินน้อยร้อยอา เฮ้ ชี ย พ อยากได้สติกเกอร์อะ นี่ทินน้อยร้อยอาชีพสติกเกอร์เนี่ย น่ารัก ทำมาติด น่ารัก เคสโทรศัพท์มือถือได้ แต่ทำไมต้องมีหน้าคุณบนโทรศัพท์มือถือเรา ไม่ต้อง คือ ไม่ต้องติด โทรศัพท์มือถือเราควรจะมีหน้าคุณทินไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าคิด เฮ้ยเวลาให้ผมพูดอ่ะคุณคิดก่อนให้ผมพูดได้ไหมไอ้พวกก๊อปปี้ไรอ่ะก็คุณบอกให้ไปติดโทรศัพท์มือถือได้ติดแล็ปท็อปได้คุณชอบก็พูดถูกนะแล้วจะมาติดโทรศัพท์มือถือทำไมอ๋อเหมียวอยากติดด้วยความอยากติดของทีมงานอย่างเดียว แล้วคุณจะไปยัดเยียดสิ่งนี้ให้คุณผู้ชมทำไม ต้องพูดในมุมกลับว่า อ่ะ พี่ ใครอยาก พิธีกรของคุณอาจจะไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนนะ ใช่พิธีกรของที่คุณชอบอ่ะเพราะคุณทำงานกับผมไงคุณเลยต้องชอบผมเนี่ยไม่ชอบอ่ะนี่ขนาดทำงานกับผมคุณไม่ชอบอ่ะติดต่อ HR จัดการหน่อยสิเอานี้ใครอยากติดสติ๊กเกอร์ทินน้อยร้อยอาชีพบนเคสโทรศัพท์มือถือพิมพ์2หน่อยได้ไหมเมื่อกี้นี่พิมพ์1แล้วเพราะว่าอยากจะให้จัดรายการที่มีประชาชนมาพิมพ์2ใครอยากติดพิมพ์2ใครไม่อยากติดพิมพ์3เดี๋ยวมันจะไปทับกัน1ไง1ที่เราถามไปไงว่าจะให้ประชาชนมาเป็นส่วนหนึ่งของรายการเป็นแขกรับเชิญพิมพ์2ไม่มีใครพิมพ์เลยเว้ยมีแต่3มีแต่พิมพ์55คืออะไรหัวเราะเราอะ 55 แปลว่าไม่อยากติด ใครอยากติดสติ๊กเกอร์บนเคสโทรศัพท์มือถือพิมพ์2ไม่อยากติดพิมพ์3แรไอเทมที่3ครับนี่คือจริงๆผมต้องจบรายการตั้งนานแล้วเนี่ย ใช่ใช่ เนี่ยผมมัวแต่ลื่นไหลไปกับคุณเนี่ยนี่เคสยาดมฮะเคสยาดม โอ้อันนี้เท่ นี่ของเท่ป้าบยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากโอยานโอสถนะฮะแถมด้วย นี่ มีไส้ แต่เป็นเคสแบบมีไส้ฮะนี่เทปถกไม่เถียงนี่คือ rare item limited edition มีที่คล้องพวงกุญแจ เวลาวิ่งเราก็พกไปดม พี่ชอบวิ่งนี่ วิ่งเทรลอะไรเงี้ย คนวิ่งเทรลเขาชอบพกยาดม ใช่ป่ะโอ้โหนี่เหมาะเลยอาจารย์โก้นี่เป็นได้เลยพี่ชอบไหม เท่ดีเท่ โอนด้วย799นี่ ไม่ขอดูไม่ได้จะซื้อ เจ็บว่ะนี่มีแต่คนบอกว่า3ไม่เกรงใจนะครับไม่ได้ มีแต่333ไม่อยากติดทีมงานก็ให้ผมโหวตคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องบอกไม่อยากติดให้ผมเสียเซลล์ทำไมตายแล้วเป็นคนเดียวกันพิมพ์2ประมาณ78ล้านครั้งขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่าลืมครับนี่ครับเป็นกล่องพรีเมียมจริงๆนะครับสแกน QR Code เข้ามา799 บาทที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งเรามอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรด้วยนะครับ79ไม่ใช่79 บาท799 บาทสแกน QR Code หน้าจอเข้ามาขอบคุณมากครับมาทรัมป์สมองเสื่อมคิดยังไง ให้ดิฉันก่อนเหรอ มาเลย คุณชอบก่อน คือจอห์นฮอปกินส์เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่จริง ๆ แล้วเกือบทุกมหาวิทยาลัยชั้นนำของสหรัฐอเมริกา มีความเกลียดชังเข้ากระดูกดำในตัวทรัมป์เพราะว่าข้อแรกก็คือจริง ๆ แล้วคนที่มีความห่วงใยประเทศก็น่าจะไม่ชอบทรัมป์เป็นส่วนใหญ่เช่นก่อสงครามอะไรแบบนี้แต่ว่าบรรดามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาถูกตัดงบเยอะมาก ซึ่งเป็นการตัดงบที่ไม่สมเหตุสมผลเลยเนาะแล้วก็ทรัมป์เนี่ยก็ไปรังแครังคัดโดยเฉพาะมหาลัยชั้นนำอย่างจอห์นฮอปกินส์เนี่ยเขาเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงด้านการแพทย์นะคะแล้วก็โครงการต่างๆของสหรัฐที่เกี่ยวพันกันเนี่ยก็โดนตัดไปหมดเลย USA อะไรต่างๆเหล่านี้มันก็ทำให้เขามีความแข็งเคืองที่พูดนี่ก็คือ disclaim ให้อาจารย์ท่านนี้ว่าจอห์นฮอปกินส์มีประเด็นอยู่กับทรัมป์แต่ถ้ากลับมาที่เรื่องว่าสมองเสื่อมไหมเนี่ยเอาจริงไม่ใช่เรื่องใหม่นะโจไบเดนเองเนี่ยก็มีปัญหาสุขภาพรบกวนซึ่งเกิดจากวัยคือความแก่ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ว่าคือสหรัฐอเมริกาคุณต้องเข้าใจว่ากฎหมายเขารัฐธรรมนูญเขาเนี่ยให้อำนาจประธานาธิบดีสูงมากโดยเหตุที่ว่าประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งโดยตรงเพราะฉะนั้นเป็นทั้งประมุขเป็นทั้งจอมทัพเป็นคือผู้นำสูงสุดอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมั่นใจว่าผู้ใช้อำนาจสูงสุดคือคุณคิดดูคนที่มีปุ่มกดนิวเคลียร์นึกออกปะประธานาธิบดีคือคนที่มีปุ่มกดนิวเคลียร์ต้องมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอความกังวลเรื่องนี้ของคนอเมริกันเนี่ยมันจึงมีอยู่จริงแต่กลับมาที่เรื่องของเราว่าที่ทำทั้งหมดนี้เพราะว่าสมองเสื่อมหรือไม่ดิฉันคิดว่าสมองจะเสื่อมในส่วนไหนก็ตามส่วนเทรดหุ้นนี่ไม่เสื่อมนะคะมีคนไปจับผิดเยอะมากว่าไม่รู้ว่าทรัมป์เนี่ยได้กำไรไปเท่าไหร่จากการที่เทรดหุ้นไปมาจากราคาหุ้นที่มันสวิงหนักมากจากราคาน้ำมันใช่ไหมคะอันเนี้ยก็ไม่รู้นะเดี๋ยวนี่จะมีใครมาทรัมป์จะมาฟ้องดิฉันที่ประเทศไทยไหมนะคะคงไม่คุณไม่ได้ยืนยันนี่มีข้อสังเกตว่าก็เทรดหุ้นเพลินเลยช่วงนี้นะคะข้อสังเกตที่2ก็คือต้องบอกว่าเอาจริงๆดิฉันก็คิดว่าทรัมป์ไม่ได้ต้องการให้บานปลายทรัมป์กับเนทันยาฮูมีจุดประสงค์ในการทำสงครามต่างกันอย่างสิ้นเชิงทรัมป์กะว่า3 วันจบ
แล้วก็ประกาศชัยชนะตามแบบฮอลลีวูดที่ชอบนะคะมีธงชาติโบกสะบัดใส่บวกแดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนทันยาฮูเนี่ยเขาเรียกว่าการมีอยู่ของอิหร่านเนี่ยมันเป็นลักษณะที่มันเป็นภัยต่อการมีอยู่แบบ existential อ่ะมีเป็นภัยต่อการมีอยู่ของอิสราเอลคือถ้าเขาจะปลอดภัยต้องไม่มีอิหร่านอยู่ในแผนที่โลก ต้องลบ คือมันต้องลบคือมันไม่ใช่เราไม่สามารถลบประเทศไหนจากแผนที่โลกได้หรอกแต่ว่าเราสามารถลบศักยภาพการรบของเขาออกไปได้ ซึ่งทำให้เป้าหมายการรบของทรัมป์กับเนทันยาฮูมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ทรัมป์อาจจะอยากจบและอยากหาทางลงเพราะว่าเคลมชัยชนะไปแล้วแต่เนทันยาฮูไม่จบเนทันยาฮูบอกว่าฉันเฝ้ารอเวลานี้มานานแล้วในเมื่อเปิดแล้วขอเอาให้จบนั่นแหละอาจารย์โก้เสริมเรื่องของนักจิตวิทยาบอกว่าคนเนี้ยสมองเสื่อมข้อที่ 1จะเสริมก็ได้ในประเด็นนี้หรืออีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะถามเพิ่มเติมคือว่ามันเป็น conspiracy theory หรือว่าทฤษฎีสมคบคิดหรือเปล่าระหว่างทรัมป์กับเนทันยาฮูความหมายคืออาจจะรู้กันทรัมป์บอกสันติแต่เนทันยาฮูจัดเต็มอ้าวเฮ้ยผมไม่ได้คนทำนะเอาประเด็นแรกไม่เชื่อว่าสมองเสื่อมในฐานะคนที่ติดตามทรัมป์มาตั้งแต่ผมดกดำเต็มหัวหน้าใสปิ๊งผิวขาวจนกระทั่งสภาพปัจจุบันนี้เขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เขาเป็นพิธีกรรายการ Reality The Apprentice ตั้งแต่เขาเป็นผู้จัดการ Miss Universe ตั้งแต่เขาเป็นแค่นักธุรกิจที่ออกทีวีบ่อยมากรายการทอล์กโชว์แบบนี้เขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะฉะนั้นไม่คิดว่ามีปัญหาทางสมองคิดว่ามีปัญหาทางด้านความเป็นคนจบตรงนั้นไปหนักกว่าอีกโอเคทีนี้เรื่อง conspiracy theory ใช่ไหมครับว่าทรัมป์กับเนทันยาฮูคือมันก็พูดยากเพราะเราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นผมได้แค่วิเคราะห์ว่าแน่นอนเห็นด้วยกับคุณช่อจุดประสงค์เขาแตกต่างกันจุดประสงค์ในความฝันในจินตนาการของเนทันยาฮูก็คือลบอิหร่านออกจากแผนที่ไปซะซึ่งมันคือจินตนาการความเป็นจริงมันทำไม่ได้มันไม่มีวันเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแค่ในโลกของความเป็นจริงของเนทันยาฮูและอิสราเอลนั่นก็คือ 1. ทำให้อิหร่านนั้นไม่สามารถมีอาวุธนิวเคลียร์ได้ไม่ว่าในอนาคตอันใกล้หรือไกลนะครับ 2. ไม่สามารถที่จะส่งทรัพยากรเสริมอาวุธกำลังให้กับเฮสบอลละหรือฮามาสหรือฮุตตีในเยเมน 3. ก็คือให้มีการแชร์บ่อน้ำมันแร่ยูเรเนียมทรัพยากรธรรมชาติมากกว่านี้คำว่าแชร์ก็คือการเปิดให้บริษัทตะวันตกเข้าไปได้ 3 อย่างนี้คืออยู่ในโลกของความเป็นจริงก่อนสงครามณตอนนี้ทั้ง 3 อย่างนี้ผมเชื่อว่าก็ไม่ได้อยู่ในโลกของความเป็นจริงแล้วเพราะอย่างที่เคยพูดตลอดบทเรียนของอิหร่านที่จะถอดจากสงครามอันนี้ก็คือกูจะต้องมีอาวุธนิวเคลียร์เพราะถ้ากูมีอาวุธนิวเคลียร์สหรัฐกับอิสราเอลจะไม่กล้าโจมตีตั้งแต่แรกนั่นคือหลักการของนิวเคลียร์ดิเทอเรนต์สองประเทศมีนิวเคลียร์เขาจะไม่ชนกันอย่างเช่นอเมริกากับสหภาพโซเวียตยูเนียนไม่เคยชนกันตรงๆในอัฟกานิสถานอเมริกาก็ไม่เข้าไปยุ่งในเวียดนามโซเวียตก็ไม่มายุ่งที่เหลือก็ใช้ให้พวกประเทศโลกที่3นะลบกันเองลบตัวแทนใช่ไหมครับอินเดียกับปากีสถานก็เหมือนกันก่อนหน้านี้ก็รบกันจริงจังหลังทั้งสองฝ่ายมีนิวเคลียร์แล้วก็มีปะทะกันบ้างแต่ไม่รบกันจริงจังเพราะฉะนั้นนิวเคลียร์นี่แหละศักยภาพทำลายล้างโลกแต่มันก็มีศักยภาพในการทำให้สงครามครั้งใหญ่ไม่เกิดขึ้นเหมือนกันมันเป็นดาบสองคมน่าสนใจในประเด็นนี้นะคุณผู้ชมครับเอางี้ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันเมื่อวานนี้หลายคนชื่นชมคนกลางก่อนที่มันจะยิงนะก่อนที่จะไปถล่มเลบานอนนี่นะฮะคุณผู้ชมคนกลางนี่คืออะไรปากีสถานที่เขาบอกว่าช่วยให้สงครามสงบลงมีคนไปตั้งข้อสังเกตนะอย่าพึ่งนะที่บอกว่าเป็นคนกลางเนี่ยไปสังเกตเห็นโพสต์ของนายกปากีสถานนะครับชื่อว่าเชบาสชารีฟที่เรียกร้องให้สหรัฐและอิหร่านเนี่ยหยุดยิงไปดูโพสต์นี้ฮะท่านโพสต์แบบนี้ใช่ไหมครับแต่มีคนตาดีไอ้พวกเทคอ่ะผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้นะแต่เขาไปดู edit history ของโพสต์ฮะปรากฏไปเห็นว่าไอ้ดราฟแรกของโพสต์เนี่ยมีข้อความที่หลุดออกมาที่เขียนว่าดราฟปากีสถาน PM message on X ไปดู history ความหมายคืออะไรสื่อต่างชาติก็ไปตั้งข้อสงสัยวิเคราะห์ต่ออาจจะเป็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนร่างข้อความนี้เองแล้วส่งให้ปากีสถานอ่ะคิดเยอะเขาเขียนงี้ไงดราฟก่อนส่งไปเพื่อให้ปากีสถานเป็นคน
โพสต์เสร็จปุ๊บก็ใช้ปากีสถานเป็นบันไดลงไง ramp off ไงให้กับตัวเองเพื่อเลี่ยงสงครามใหญ่โดยไม่ต้องเสียหน้า อันนี้คุณชอบสั้นๆเลยคุณชอบบอกคิดเยอะใช่ไหม คิดเยอะ โอเค แต่ที่แน่ๆนะ ฮะ ปากีสถานเป็นแค่ฟรอนต์ส่วนคนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไม่ใช่โอเคปากีสถานกับสหรัฐอเมริกาจะเป็นพันธมิตรที่ค่อนข้างใกล้ชิดกัน แต่ว่าคนที่ว่ากันว่าอยู่เบื้องหลังการล็อบบี้นี้จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นจีน อย่างที่บอกว่าจีนเนี่ยอาจจะนะอันนี้คือการวิเคราะห์นะคือเราก็มโนไปเพราะเราไม่ได้อยู่ห้องประชุมหรือใต้โต๊ะประชุมของเขาเนาะว่า UNSC เนี่ยจีนคว่ำคือใช้อำนาจวีโต้คว่ำมติของ UNSC ที่จะบังคับให้อิหร่านเปิดช่องแคบฮอร์มุสอาจจะเพื่อแลกกับการที่ไปตกลงกับอิหร่านว่าถ้างั้นอ่ะคุณไปรับเงื่อนไขเจรจาเถอะเพื่อที่ว่าอิหร่านไม่ต้องเสียหน้าจากการโดน UNSC มีข้อมติสั่งให้เปิดช่องแคบฮอร์มุสนะคะแล้วจีนเองก็คือจีนก็ไม่ได้แฮปปี้กับสถานการณ์ความขัดแย้งนี้คือคนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆโดยที่ยังไงก็ไม่รู้ซึ่งก็เป็นสไตล์จีนอยู่แล้วก็คือจะไม่ทำอะไรชงฉากเนี่ยก็เป็นที่ ก็มีความเป็นไปได้อันนี้คือวิเคราะห์กันนะครับเราไม่ยืนยันเนาะแต่มันก็มีความเป็นไปได้ แต่ว่าที่บอกว่าคำว่า draft อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติ โอเค คือประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ต้อง draft ไว้ก่อน เขาต้อง draft ไว้ก่อนเขาจะมานั่งพิมพ์แบบเราได้ไงไม่ได้ แต่มันคือ draft อย่างเดียวมันโอเคไงแต่มันเขียนว่า Pakistan's Prime Minister message on X ไอ้ประโยคหลังนี่แหละที่มันทำให้มันสงสัยไงถ้า draft เฉยๆก็ draft ไปแต่มันเขียนว่า Pakistan Prime Minister message on X คือเรากำลังพูดถึงตัวเราเองอ่ะเหมือนนึกออกไหมฮะ ทีมงาน speech writer ก็ได้ทีมงานก็ได้มันก็เป็นไปได้ อันนี้ซีเรียสนะเพราะว่าเป็นนักการเมืองเขาก็ต้องมีทีมงานทำให้อยู่แล้ว เป็นไปได้ใช่ไหม เป็นไปได้ ไม่น่าจะเป็น เป็นไปได้ ทรัมป์ส่งข้อความบอกให้มึงโพสต์นี่ดิไม่ใช่นะ ไม่น่าจะถึงขนาดนั้น คือถ้าเป็นข้อความที่ทรัมป์ร่างให้ไม่น่าจะดีขนาดนี้ เพราะว่าข้อความเขาก็ดูดิปโลมาติกคือดูมีความเป็นทางการอยู่ อ่ะโอเคคุณ แต่ ผู้ชม โทษทีนิดนึงแต่ถ้าสมมุติว่าทรัมป์ส่งให้ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีท ครั รั บ มป์อยากจะหาทางลง โอเค อย่างมาก คือสุดท้าย สมมติ ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทั้ง โอเค ทรัมป์และอิหร่านหาทางลง โอเค ประเด็นก็คือจะลงยังไงให้ทุกฝ่ายไม่เสียหน้าเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้ผมเสียหน้ามาก เพราะว่า ไม่มีใครกด 2 เลย มีคุณบัลเลโทโกเขียนว่ารู้ไหมติดไว้หน้าบ้านพอได้ครับ คืออะไรคะ ส แบบ ติกเกอร์อะไปติดไว้หน้าบ้านอะพอได้ เอาไว้ไล่ ไล่อะไรก็ไม่รู้ สิ่งอัปมงคล ไม่แน่ใจ ก็แปลว่าเขาชมว่าคุณศักดิ์สิทธิ์ไง จริงนะ เออ ขอบคุณมากครับ โอ้โห มีคนส่งกันเข้ามา 2 3 4 แต่สุดท้ายก็คือ ผมว่า 3 น่าจะชนะนะ 3 น่าจะชนะ ขอบคุณมากครับ คุณภูศรีอย่านะมาบอก 3 ชนะ คุณผู้ชมมาดูโหวตกันหน่อยครับเกือบ 7,000 โหวตเนาะ 7,000 โหวตครับ เราถามว่าคุณได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้ำมันมากน้อยเพียงใด กระทบมาก กระทบปานกลาง กระทบน้อย กระทบมากอยู่ที่ 82%กระทบปานกลางที่ 14%คุณผู้ชมครับ และกระทบน้อยอยู่ที่ 4%โหวตกันเข้ามาต่อเนื่องได้นะครับ ตอนนี้เกือบ 7,000 โหวตแล้วนะ อีกนิดเดียวเอง โหวตเข้ามาเพิ่มเติมหน่อยนะฮะ เราเคยถามคำถามนี้เป็นระยะนะฮะ เมื่อวานนี้เราก็ถามถูกต้องไหมมาดูหน่อยเมื่อวานนี้เขาโหวตยังไงครับ เมื่อวานนี่อันไหนคือเมื่อวานวะ เมื่อวานคือฝั่งขวา วันที่ ปะ 8โอเค วันที่ 8 กระทบมากอยู่ที่ 78%ปานกลางที่ 17%น้อยอยู่ที่ 5%ปรากฏว่าของวันนี้เนี่ยมากอยู่ที่ 82%มันเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ปานกลางลดลงมาอยู่ที่ 14% จาก 17 แล้วก็กระทบน้อยอยู่ที่ 4% ก็คือลดลงมาเช่นเดียวกัน ก็คือเทไปทางด้านของกระทบมาก ตอนนี้โหวตเนี่ย 7,000 กว่าโหวตแล้วนะฮะ ตอนนี้ 7,000 กว่าโหวต เมื่อวานนี้ 6,400 กว่าโหวตแล้วก็เมื่อวันที่2 เมษายนที่เราถามครั้งนั้นก็ประมาณนี้กระทบมากที่ 82%แล้วก็ปานกลางที่ 14%โอ้ใกล้เคียงกันเลย ครั้งนี้มันเหมือนโควิดหลาย ๆ อย่างนะคะ คือกระทบทุกผู้ทุกคน คนที่จะไม่กระทบมันแทบจะหาไม่เจอกระทบตั้งแต่ผู้ประกอบการรายใหญ่ที่สุด ไปจนถึงแม่ค้าข้าวแกงแม่ค้าหมูปิ้งวินมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์แม้แต่พนักงานออฟฟิศหรือข้าราชการที่รู้สึกว่าชีวิตน่าจะมั่นคงเพราะมีเงินเดือนประจำเนี่ยค่าของชีพสูงมันกระทบกับทุกคน อยู่กันต่อไปนะอาจารย์ก็อดทน จากพรุ่งนี้อีกเหรอ3 วันซ้อนนะ ไม่ใช่ เราอยู่กันใน นึกว่าอยู่กันต่อไปให้ 2 วันซ้อนแล้ว เริ่มพอแล้วไหม อะไรนะ โอ้ถ้ามาวันนี้พรุ่งนี้วันนี้คือแบบไม่ใช่ เป็นเรคคอร์ดเลย ก็นี่ก็พูดไปแล้วผมพูดไปแล้วนานๆทีเราไม่ค่อยจะมีมา2 วันซ้อน บอกก็ได้มันใกล้สงกรานต์แล้วไม่มีใครว่างมีผมว่าง ขอบคุณคุณช่อขอบคุณอาจารย์โก้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทั้งสองท่านมีความสุขนะฮะ ขอบคุณค่ะ และแน่นอนขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขขอบคุณที่โหวตกันเข้ามาขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามานะครับไม่เป็นไรถ้าไม่ได้สติกเกอร์ไปติดเทปโทรศัพท์มือถือแต่อย่างน้อยช่วยซื้อให้ผมด้วยนะครับมี3 ไอเทมด้วยกันลาไปก่อนครับถกไม่เถียงสวัสดีครับ